อันดามุนไอพังอันเทียมุงการชิงกินไม่ชาอามิวบอกคุมสุมพาเพื่อนนะครั้งอมรอสัมเทอันดานคุมการการซางาปรามยันยากลูกบาเมเดนสิงคานจีจูลำทักอันเทเปลำเวต่อสินกองกางายฮันมาดูสัมมาดูจีจูมาดูโซรามาดูมาสันดูแมนดูเคลามาดูอันเทียชิงยีลุมครุมอันเทียลุมกุลอันเทียลำจีอันเทียมิดาชราเรงาสุมสิมดมุนาอยู่โควาเกรกสังอันเทียวายนานิ่งสังช่วยพระกลูกบาอาชุมากาโลสุมสิงละมุทักเรกสังมิติไอลำแต่นี้เด็กลูกบาจะปานุดันทะเอนังดุชุดูนานังมาดูเพะนกุนังกูดูไซเด็ก KCBC กูกาพุงชาทักพุงทักดอมงายพุงชานีแต่ก็ดูงานนักสุขชันยันเจริญไม่ใครอยากรอหลวงมีสิ่งเวนิทำน่ามีทิกชร้องออกในลำเราน่าเจนน่าค่อนข้างคำลาด้วยคิงเตียนไรลูกกะเด็กคิงเตียนเพื่อเกรซังชิดช่วยชิปราน่าขับลายอย่างนี้ว่าเกรซังนำมาดูโอช่วยรักมาได้สั่งเสียงมาดูไปมาได้แต่นี้นำมาดูเพื่อนะยิ่งสังชการนะเพื่อนกผู้โดจาวนะดูกับไอเรติมแต่นี้อันเจชิงกินมิจสัตชิงกินร้อนอะไรอมรอสังคุณนะมันเดสิชังกะอเมโจนะมันเนี่ยครูมันชอบมันกับมันสั้นมันเสียงมันสัจปัดเรียนไรกับเพื่อนนะมันเนี่ยยินลายังนำมาดูมาครับเพื่อนรถดัดยาจะรู้เรื่องเพื่อนเด็กกำช้ำนะแต่นี่นะดูพังเด็กสิชังไงอันเดียนี่ไม่สิชุกุคุมการนี่นะมันเนี่ยมันนำโยขัดปัดคุมการแต่ลูกก็นั่งดูอันเดียเพื่อขับลาชิกินสตานี่เกรกสังเพเจจูตุมกับไอกริงกระรังเรียมิวมันสัจบัดเรียมิวเจนจังเรียมิวจีนั่นอะยังแต่ง่ายอันยูนปองชานีเพิ่มนางมาดูโซระนาจีน่านาละตะกอนามุมจีนจังไงลำกอนามุมาสันชิเรนไงกอนามุอังงองักเรียกอนามุนางมาดูนามุกาเดอันเทเพิ่มช่วยชิบระชิกิงชิดันเคียลาขังลานนางมาดูเพิ่มนกุโดเจ้าไออันยูทักอันเทหมดลองดูการมาโจเกรซังเพเจจูตุมกายไอชามกานาเคียครั้งลายเจจูทานิธานะอสักสลิวุนดีมุอันเจเพกชาชิลาเยซูคริสต์เพกำชามยันคันเนชิกิงสตันลายเดถึงลุถึงลายเจจูอันคันเนเรกสังอันมิวเรกสังอันตั้งชานีเจจูคำลายนี่ช่วยพระอันมิวโคข้ามขึ้นจอมมุทะอันเจมิวนปองชานีเพิ่มนำดูชิกินชิตันลานเดนจอเจจูตุงกาโดว่าเกรซังนะเดนีนะมันเดสิชังกะยังไลเซวราโดเดคิงอเดนิทักมีได้จุปันมุมจุปันมิวมชานีกลูกบายเจจังไงกุมพันไงอันยูนี่ขันเจนังดูชุดได้นิดได้เดนี่กินเรียกคิดคำไอ้ชุราเดกลูกบายมุนดันเดเดนี่อันเจอันยูนพองชานีเพื่อมุนลังอันยูมิวชุดดูดันนะยาเดนี่เดก็กุงลีก็โดยลำก็มีพระจีสุรินันลำก็มีตุงกูเทกชูกชาเทมาดูมาราเทอันดูมาลาเรนังงาด้วยคิงอาเตียนเด็กนังดูไว้ชิดูเต็มจงเจจูดูไหมและแท้คิงอาเตียนช่องดูไว้พนาวมีก็มีอันยูมีรูปมีรักของรุ่นของสังคมนาของเย็นของราเยี่ยมของราคิงอาเตียนโลโลเพิ่มก็นานังมาดูพอแต่นี้ไม่ง่าไม่กระโดดชา
แต่ก็ไม่คงไม่สาว่างรู้ว่างหลังเลยนะคอมสาอยู่เดียดูครับเรกสังกตมาบินลำอันยิ้วคุณนาอันเจียเพนังดูจะพอละจะครั้งละชุบิชได้ลานเดินจบได้ลำอย่างจบเรกสังเพเจจูดุงกันแต่นี้เล็กคือคำมุงดันท่าชานี้คือคำยิ่งนายตาจนนี้ทักงานด้วยฉันเทียกันรวยมันก็มุ่งดีอันเทียมุงรวยด้วยขันเทียจวนไหนก็รังเนี่ยอันเทียขันจวนนั้นด้วยขันเทียมมูอยู่ก็อันเทียมขันเทียมมูอยู่รังมาครามโจมเกรกสังเกตจีจูดุงกับไออะไรนะว่าเกรกสังเกตยันเดดีซีทักร้องไงถึงคูแล้วไงใครยันซาเกรกสังชุมันอย่างนี้ถึงคูแล้วไงใครถัดร้องไงกุชูกุชานีที่นางการบอกบุญดีถ้ากันนาบุญดีดังบุญง่ายใครก็รวยบุญดีอันซาเรกสังอาเจจูจุคริยามีแต่ช่างการถึงผู้นี้ถ้าเรกสังอับได้มากิจีนี้โลโลมุงเพะมุงดาลูกายเรกสังเจจูเพชคนได้มากิจีนี้เพะเรกสังชุมันยานาเรกสังชัดยาสักมุลังถ้าเรกสังสตองสตาลังเจปุณาสักคุมโลมุกาฉันเทียมจบมุกวานีอันโยมทุมราบูกราลังองดังไงลังอารมณ์สตังเพชุโกสตังตานังสุชานีแต่ลุมุกะเกรสังชุมันยานี้แต่เทียมเรื่องยาเดเดตูนาพระจีสุรินงารามานีเพพุงดีกันโลเลพระจีโมสุรินงานีเพผู้ป้าลำงานอะไรเกรสังบุญสังโจยานาสุรินลาอังไงพระจีนีเพพันดาขับกาสุรินลานาที่นางอัมตุชาองกาแต่นี้เกรสังเจอพระไอโนกุฟุงอัมตุดาอันยูชายองอัมตุดาอันยูรองสุงชาไงพระจีนีเพคำลาลุนาที่นางผู้กาเพไปมาดิสโตลุยแต่ลุงกาพระจีสุรินงานีร้องเพนำดูดามรานาสุเจสุจางไงชุมันเนเจจูตอนกายามิกาเกรสังก็คิวทีกายว่าเกรสังอะไรนะถึงคูแล้วง่ายใครวิชาแล้วง่ายใครคนนั้นแต่งี้ยิ่งเลยปันมึงเด็ดดูดูไอ้ลังถ้าไอ้เรานะได้แต่ถ้าอังไม่อภิโยงาลูนะขอคำดูได้ได้อยากตาก็เกรสังแต่นี้อันเดียอนุชาติงานซาจะปันเด็ดดูง่ายมีวันความชานีถึงคูแล้วง่ายใครวิชาแล้วง่ายใครซาเกรสังโยชตองสตาตาลังหาไรน่ะมัวแต่เพิ่มเวนีโปรลวงเทเป็นทำสมรู้ยุนนะเกรกสังชุลงองไอลังทะอาศัยคุมของสานีแต่ลุมุนะเจจูโอคำนั้นเกรกสังตุดนะอันเทเป็นคำนาชมุนยังนิกาเกรกสังก็ยุกิกายยันเดียวซีกุพุงก็เวอันนามาดูอมตีun komsinie un bonie momedu ni we onne un gopsrani kampuni un tawni langai kha inang duwe king atien phet ning re ap nong do jo nga de lam tham rao na rai sang phet sora ai nitte unga ai nitte krit kumina nitte ap nong do jo lu naที่นางรักไอ้กูที่นางเชื่อไม่จังกระกูกำไอ้กูเนี่ยชาเกรกสังอันเส้นไม่ตัดนะเกรกสังรักไอ้กูเกรกสังชูร้ององไอ้กูนะเดนโนกูเพชจุดนะแต่กูนะเวอันดูมุกาเกรกสังยองเพชช่วยพระไอ้เวเนี่ยชิเจชิจังไอ้ชุกสุไอ้เจจูตอนตายอย่างนี้อย่างเดียก็มีอาศัยบุกุกูใส่นิมงอันเดียร้องมากายนี่เพื่อนเขานานังมาดามรานาจีจูจอย่างนี้ยักษ์เขามีแล้วก็งานลูนาชินิงก็ดูกูดอกกูงานลูนาขอคำด้วยแต่ที่ยักษ์นาลูไม่เรียกเขามีแต่เรียนด้วยนี่ปุนอนยังมันนอกมาฉันเทียมมันได้ลำตุดนาตั้งบรรลุสาวาลังทำใครสั่งคนนาคัดครั้งไหนชุมันไหนจีจูตอนได้อย่างนี้ก็ก็มีอิเลพินังขันเนี่ยสุดเด่นดาครุ่งไงนิมุอามาไอฉันเทียบเพื่อนเกรซัง
เราหน้าไม่ก็จะลำเด็ดดูว่าสมุนน่ะเรียกโมเพมิดมาดากรรมเลยใครสังขารชุ่มหนึ่งน้อยน่ะยินว่าไม่ดินเพไม่ก็จะผู้เจน่ะคำลาลุน่ะมากรรมช่างเวรเฉพาะครั้งน่ะเจจูจอยามินใครสังก็จูพีกายว่าใครสังเฮตุน่ะจูพีกายเจจูสกวนน่ะลำดูไว้ท่าสลามก็รู้เสียงโมเทจันพยมเดือบูริสันดึงกูเดียได้ตาตาชิมสัตหนึ่งพิงไอเพ่ทำอยู่ตุ้มสมรูนะชิมสัตหนึ่งเดียตุคราได้ดึงกูเพ่เกรซังเวลวันว่าเพ่เจจูตุ้มสกอนฉันเดียเจจูตุ้มไอกาเพ่เกรซังขับล้านได้ดึงกูเพ่คนมึงงานยังสุ่มเชียงยังลีชิมงานชุดเดียวตุ้นน่ะสัตสวรรค์คนนั้นเพ่เกรซังมิมันเพื่อชุดเดียวนะเจจูจุดพิงยามิกาจูทีกายว่าเกรซังว่าเกรซังเวนิตามาได้ชุรุนเลยชุกรวยกระไรตุนน่ะอันเดียอันนู้ชาติงะลำเทเสงนามูน่ะมันเนี่ยยูคิสิชากายเทนุบาชิชุกุยาชินีนิดมูสัมซีนิดมาได้เตียนท่าเลยซะเป็นดูจงก็อย่างกามีเดียนะได้แค่มีคนนะกับแต่กับปลามาชัวแต่นี้แต่ก็หนึ่งโบนึงละชุเรนึงคลิปนี่เมื่อไรคนละของเมื่อไรนะสะสมบัติครูไหมเมื่อไรชีครูครูไหมแต่ยินได้ละมาชัวอันเดียอันยุชาติงดับพวกก็งานนี้ดับอย่างนี้ดับกระดาษก็งานนี้อันเดียไม่การเรียนดูงานแต่ย้อนเดียมาจนมีสิ่งเว้นนี่ครับครับมาได้งานกับมาได้ชื่อรงานกับย้อนงานกับว่าเกรซังเดลำอันเดียนเจนาด้วยลำเรเกรซังได้กระดาษก็นำตุ้นนะเกรซังอันเจอันยุชาลำเนี่ยกระดาษชื่อดูอยู่ว่ามั่วเนี่ยเกรซังอันเดียชุกเรกระดาษนะเกรซังอ่ะแล้วก็เรื่องนอนในเจจูอันที่เป็นนกคำนาชมันมีเทียบไม่เรียนยากแต่ยิ่งเรียนนะอันนี้เดี๋ยวมุ่งดันนักมาดูยิ่งเรียนที่นั่งนักคุ้มครั้งสับอับน้องเก่าฉันที่เทียบเสียงในกุนุกว่าเมื่อกี้จุกุผูกกันเอานี่เพะว่าเกรซังเย้อนเขียนคลุ้มงาเพะอันที่กระดาษมุกเจสุนกับเกรซังชูชาไม่เคยเป็นชูโดชมังสลาชปราเนเจจูคำลาชูเนี่ยมีว่าเกรซังเดินไปดินลำนี้ก็เดี๋ยวนี้มันก็มีเดี๋ยวนี้อันเดียอามิวมิชานี่เพ่นางมาดูอันเดียเพ่อามิวชุดไอลันได้นางมาดูอันเดียระเบ้าเพ่นางมาดูเดียนได้ไอ้ที่เดี๋ยวนี้อันเดียจีว่าจังว่ากุมว่าพันว่าเดียนท่าตุ้มชิมีนางมาดูเพื่อมันหลับเก้าเวทีนชิมเรียชิมดูตอนเก้าเวทีนนางมาดูเพื่อจูมันน้อยกุ่มก้อยนามันเลยกะกามุงการผัดจีลำอันมิวคุณนาเด็ดอันเดียยองมัดว่าลำนี้เด็กว่าอันเดียชุดเพียรไอลำรารอไม่ลำเป็นน่าเสียแต่ช่างกานะมุงกาท่าอาเมจานามุว่างานไม่ได้สตรองงานนะน้ำกาสุนทาจิมกลางอันเจโกมาพิจารณานะผ่านราศีมิตรมุสัมสีตุ้มชิมีเรื่องอิงเรื่องงานเรื่องมุเรื่องนี้อันเจเปลามีกุศลโจอันเจเปเรื่องนี้อันเจเดี๋ยวไว้ออนงานบนงานอันยุชาติอาศัยลำทักเรื่องมุเวนิตาสติมจานะเจ้าของเจ้าสานีเกรกสังอันเซนชิมรันโจเอเปเจ้าไทยล้านนะเจ้าของเจ้าสานีเดอันเจเป็นนกชุดูลามีมุนะแต่พอเป็นเนี่ยอยู่ที่งากายว่าเกรซังว่าเกรซังอันเจมีมุงดานะกรรมการมาบินมาซามาคราบเกรซังจุ่มเตี้ยมาไอ้ที่เกรซังอ่อนได้เตียนทักก็ได้ว่าเพื่อเวอันนาที่เกรซังได้เกรซังก็โอ้คำโคเซนิเพื่อสันได้โคว่าเกรซังเองนะจะขัดเขาด้วยโคว่าเกรซังเองนะ
แต่นี้เนี่ยมุตานกรรมการมาบินสาเพื่อนแรกสั่งนางรักอลังเดียบทำเวชตุยามิแต่นี้กุมสันมกรรมตายงานนี่อุนจิวุนกรรมตายงานนี่ก็เจ้าว่าที่นางอาคิวเพยอยู่เองนี่เรียกว่ามุงดานาอาคิวเพยมุงดานามุงจิงชายองมาชิงกิมขอคำตรารับราลังมือเปียวสิบสามลังเดียวเวชดูดูนะจีจูมุงนังดูเนาะตอนได้ยังนี่แต่นี้อันเดียวมีชาลังแค่เวออนไลน์เอโอเอเด็กเวออนไลน์มันบนนึงละช่วยนึงครีมเนียเน็ตมันสิโกรธวางเพื่อนเร็กสั่งปุกคำลำชิกิยามิชิงกิมชาเรียนโจโก้คงสุไปชิงกิมมาเจมาจำชิงกิมอาศัยคุณนากับลัวเจนี่ไรกันมาโจเร็กสั่งสตองสตาลังเดียกลังตุ้มชุดเก้าเวคุดุเก้านี่ไรกันอันเจแต่นี่มิวชานี่องเพเร็กสั่งชิบินมาอยู่ไอ้ลังหาไรมามั่วลังเพแต่เด็กตุนนามิวชาบินเพเวลคัมลุนแต่ลูมกาเร็กสั่งตุนนาเววันเจจูจอยังแต่นี่มาดูมันเดอันเทรู้สักโจไอตอนชิก่อนในคุงกาทำชีคุงกามาครั้งเกรซาอันเนี่ยมันน่าเปียวปัดคุงกาคุณน่าอับน้องโดโจลูกะแต่ยินน่าล้านนามุงกาคันเนี่ยมุอันที่ง่ายใครอะมากำช้ำอาศัพคุงลำเพะเกรซังระไอคุณน่าดีกว่าลาดูเอเวนีมุงกาลูกชายชิบินยามิร้านประจันนาแรงงานนาชีช่างบุ้งก็ชิงเด็ดชิงเราเพื่อเรสังใจลังยามิจีจูจอยามิแต่ยินแต่ชราตัดที่นางผู้ละไอคิงอเตียนคุมครังยินมิสินเวนีเทพอนเรนันนกุโตจอลายนักสุชาติไงใครอะยินมิสินชิบุคุงกาอาศัพคุงลำเพ่มเรสังมันตุดนาเร็กสังระอลังเดนเวลกวันนายามิกาโมนามาดูว่ามันเดนี่โมนาคิวพิสิจังกายันสุขกุไปนี่ได้กายเร็กสังชุรงองเอคูโมอายุนเจพีอันเทระอันเทมิดูเพพีเจนี่ได้กายถ้าคราวนาเร็กสังมิระอลังเพเจน่าคนครั้งคำลาด้วยเวนี่มันคำจำสักครุงลำเดชอันเทเปเวชิตูลามิกามุนามาคราเพจุคุมสุบยาวะแต่คิลาครั้งลาเยซูมิตาคิวพีกาวะเปสเมอาเมน
그룹 사업에 너무 도저히 나이 많이 배우기 지주잖아요. 지주나 내니 이제 샤마 주라카라 그냥 중간까지 순서나 아깝나 까다이 중간에 근데 용이 로션 주시가 아니 영화 녹노데 그렉스벤 코시콘가노 예수자 애신비가 레양에 안데 바 루이게 점점 그 말이 뭐 크리스상에 나오는데 그건 안 돼요. 예수자 신비가 양놈 바데 나오지 않게 너무 소리가 예수자 신비가야
안에 원봉 유산이야 진크 그자랭아이 모두 예수 시다이나 안데 가마시라 안데 나가이 시거 안데 그디라마미 유럽점저 그러면디무 편와 나다고레디무 안데 페 키모웨라이 리미kum나 뮤뮤 안데 페 눈네와사이 시야 사크림 검사람 시야 안데 페 무슨다 그안데 검사가 아래야메 안데 땡샤 엉담에 남 안데 그나가이 미키들이 연기나에 대한 데크림스가 아이 레디모 엉당에 남대모 시한테를 월와나리 시대로 안데 검사가 원범 유산이여 아 은근 아삼
Bom Yusha Jangan Sa Krisang Shimajuma Tinong Nak Pringau Ka Jak Lang Band Di Stay Room Content Krisang Ring Konchang Soalnya Niru Gede Rama Nija Ada Timu Pianwa Gede Rami Shingkuda Ada Timu Ngai Kring Ngai Pamjung Yang Nangko Nigre Ye Ngai Cik Nangko Ngai Munoi Ayang Ngai Andang Ada Pek Ngai Cik
그래서 시간 지도를 마가 tamshiru kuga nona jenre shama tuntra karapuna tamshiru pe apnoyana pe kuga jesushkano ni anta tha du sharomana du tamshi tha tamiyong ni asutek tha pangdamu singrai ngai ko sing kwat ku phona nan che ntang khamla du kra nan che ansa ye shimane ji ju rubuna ko ya dai lam ngai phe cham yu mi nga na so nong so wa ko ye hwa sunai ane ki phila shingi mi shani phe phanton phanta na lupna shana puna phunna krungwai swen sa jok ya da shangana thani thana saklam da wewa ngai ke krang lai anchia asam du ji ju presam anche wai teni KCPC no ku phumshani rao sham du wa mande sichang du ka amjwa chwesh kon ka ai madu e data grau nan de kin tin thai madu kona khamla du ai ji ju khung ka lo chamla nga thana teni thamshi thana thammi ko madu wa che sengai shu khung ka re ngwa mung kam sum re chepren teni ante thamshi khung ka the e madu wa mande e nong chama ka ai wa krai sani inde shu khung ka pe khapla na shmanya ri teni data compro alu khung ka shangana langai khaya asakrum komsala mi sin ko lo akiten ma kra maju am tu nong chaw lu ni le ke ona space ya ngari nde khung ka pe nong chaw ya ngai maju asora exhibition ni ngai kre ansa maju wa bona ampon ya ji ju ni ka thamna ja kon ya ngari nde sku khung ka ko maju wa man tha manam yo khung ka pin te lu ka ke kang nam tu screen sumin sa kana ki ra phi ka some degree santi wai amen tamshi kunga lu sapnam apnong yai shama kharabe preji judum saive detata atiniyong la dindangai presanga suchomai mungame kamlana tenre shama tuntra kharabe kunga jesushkano so nan presan chpesh kona re ante lewa sai pat thai ji ju dung boy pe ane bu grayong khache grai ong strong ai che e kai bu grache ante glorious kai ndai sta go ji ju dung sta re muna mai kuna e danina munga pe ji ju dung ma te san na mai kuna munga pe beta ta kure retimum ade yong khache chepren lewa sai Shikuya Shnita e Adita Midmatai and Lucian the Ray, young Ken Pagapa, in Kunkawai ear. Young Katimita Ray, Nji Muainam. Young Ken Matai Lampi and Kunka Lewaskai. They shiga pet nighty, Kungo Skutai. Gray and young Ken Lampi Kunka Lewaskai, Guna, me to make great, like Kunamu. 내 문가가 법에 내 띵양 립 캠페인에 심사야시나 문가가 법에 저도 대시래 시구야신데 시가 앞에 나시래고 문가 앞에 길어장 남줍니다 라이 아무데에 미타 라이 감사의 임지와예 그래지 무 내고 그래서나 입장해람 그래서나 폼드네 라면에 문화가 인데가 법에 상가 별다 아이쿠레 되니 인데 안치야 빈 쿵크라이 안티 타 아이언 캠베데 크루마이 람피 안티 바미 유슈레고 그레상고 안티 페에이 르마 미쿠나 바이 포메주네 람메나리 우페에 미쿠나 미두아이 이스라엘 아미오미샤니 카난 뭉데 상바디남두 그레상고 예 미트니 로페에 시 제랑아이 이스라엘 아미샤니야 포비드 데슈레 Shanti, great Ningri Kumsha and Tai. Crab meat reach it. Great a
คิวเชียใครสังเกตมันร้อนเท่าไหร่ใครสังเกตคีราดิโลงนะอิสราเอลฉันนี่ร้อนนะแต่อินเซนเบใครสังเกตนายนะมีเทไปตัดได้มีเทนี่ไปโคสันชุนไหนโยว่าเดี๋ยวถ้าไปไม่หลับไปอยากไปมันร้อนเท่าไหร่ใครสังเกตไปไม่ตัดยาแต่คู่เลยนะบางส่วนอิสราเอลมีมุสลิมขนาดนั้นเด็กช่างว่าเราไปพบกันเดี๋ยวมุนทันด้วยแต่เนี่ยเดี๋ยวมุนบอกมุสลิมเนี่ยสักคนนั้นไปอิสราเอลแต่เจ็บเนี่ยเลยนะก็ไอ้มุนอะไรไม่รู้คุยเลยทำจังอย่างเดียวว่าเสร็จแต่อันเดียวไรมันจันเดี๋ยวจะนั่นนี่แต่อันเดียวไรคิวเชียยงคราเช่นนั้นอันเดียวคิวเชียเรื่องที่มันจีมีไปสิมาได้เช่ยงคราเจ้าก็มียงไปสิมาแต่เพื่อมันหลับเอาไว้ส่วนนี้เราเนี่ยแต่พี่นายเต็มจ่อแต่นี่กลางนี่ไปอันเดียวใครเพื่อใครสั่งก็พักโลรานะเมื่อไปกลางนี่ไปอันเดียวไปจุดแต่ลำอันเดียวพักโลกิงอ่ะก็ไอ้กูเมื่อไปกลางนี่ไปใครสั่งก็อันเดียวไปจุดแต่ลำไม่นานเช่นแต่ไปอันเดียวคุณสั่งจำนักก็อุณาไปคุณนายช่องนั่งกับพวกนั้นสุ่มอยู่คุยแต่นี่นะมึงกับไปอันเดียวโปรแกรมทำอันเดียวมูดูเสร็จเนี่ยเจ้าจุดจุ่มเจล่ามุนาไงคุณนายกับว่าชุดอันตาคุยลาวช่างไงมีก็ชีไม่กันเดอามูสากลอยอามูสากลอยนายชีลูเอชไบรฐานะชีก็จีมีเพย์ชีกนูเพย์ชีสกุญญาเรื่องเลยก็กนูก็ใจก็ชาสกุญแต่เพย์คุมพรเพย์ชีลูลาชเลยก็บัวมึงเจสันข้าก็บัวชีแต่ไม่จบแต่คุณพระก็ที่มีสกุลแต่เพย์ชีก็มักเอากรุ๊ปอินทุ่งพูทิ้งเดียนี่ชีมันอมรังเพย์ชีสุนทานนี่กิจการเลยกูสกุลยังชีก็ชีมีสิ่งก็ละมาขัดชีก็บัวเทชีเพย์สุนทานไปนั่นชีพักรถมาอย่างเก่าเจนเพย์ชีนึกว่าจงได้อายุบางไงชีงามไม่เพย์ชีชาบัวชีชีว่าได้เพย์ก็ชามันจุงนั่นชีมันคงกันตายละไปนั่นก็ชาเทชีฟงสกาชีก็ชาเพย์อันนู้นเพย์นั่งว่าไม่ดุนนายอันนู้นเป็นอะไรสิเนี่ยคุณพระสกุลยาแบบนู้นไรที่จู่ๆมันยิงใช้อันนู้นมิดมาจ่ายนั่งก็นั่งเดชเนี่ยดูแล้วนั่งแบบนู้นก็จริงมิดมาจ่ายวะนั่งเดชเนี่ยก็ร้อยงวยเพย์ก็นู้นก็ชาเพย์แต่ก็สิ่งไหนที่จู่ๆมันงวยกาเพย์ก็ชาเพย์สุดมากผมสักกูนู้นนั่งเพย์ที่จู่ๆมันงวยกาเพย์สุดมากเรียกเลยก็แต่มามิตรภาพมิตรได้ไหมมีเกี่ยวกับชีทับได้ย้อนแค่นั้นเป็นสิ่งคุ้มใช้ได้แต่เราเป็นสิ่งว่าชิมหลังเป็นสิ่งนั้นนี่ดูแต่ฟุ้งใช้ไงก็ย้อนไงก็มีเกี่ยวกับนี่มีทับได้จิมคุ้มใช้พอมาจดตั้งอาศัยอันนู้นว่าไงก็จิมีใช้ก็จิมีใช้สกุลแต่เด็กคุณพ่อเป็นไงเป็นว่าใครที่จู่ๆมันนั่นหลังสุนัขช่วยก็หลังเข้าหลังสุนัขช่วยชีทับพังขับใช้หลังเด็กคุณสินว่าช่วยเชื่อมีทับได้คำชาไปสิแต่คุณอาสมทำไงล่ะพามาโจทย์ได้ไงอินเดียเต็มจุคราดอันนู้ไงเพื่อกลัวแต่อันนู้ก็นั่งไงดูล่ะนี่ก็โลกทำไงไงเพื่อชีวิตจีนไงเพื่อบอมก็ไงเพื่อสิ่งไหนสิบประเดี๋ยวไงเพื่อร้านน้องคราเต็มคราไงเพื่อกลัวว่าเพื่อไงยาดูคราอันนู้เพื่อไงที่จุดที่มันนั่งไงสุนทรก็นู้เรียมจ่อก็นูเรียกจดิดงามจกลงไงแต่กูชักคำละไว้มึงน่าสนใจนะยาอันนู้ก็ไงก็ชี้ชักกระโดดแต่อันนู้ก็เป็นจิตจุดๆมันน่าสนใจเด็กก็สอนเพแต่นี่อันที่สักคนนำท่าไงคุณน่าชิงโดราดูว่าพาดาอันนั้นไงใครมึงกูนูพัวดูอันนี้เรียกูนูกูว่านี่อันที่เป็นกระโดดแต่เพอันที่ก็กูนูกูว่าดิดงามจกอันนี้เป็นกระโดดมึงน่าอันที่กลางแต่กูน่าคำละเจียก็ชูกิชานี่เรื่องมันจะออกนึกว่านี่ก็ชูฉันเป็นกลอนาดิบงานมุนาเด็กคำนั้นเจ้แต่เจ็บเร่งแต่นี่คริสเตียนเนี่ยสักครุ่งคมสลัมไทยใครสังเกตอันเด็กจีจูดูไหมมวยไทยอันเด็กก็ดีรำจีจูดูมากับไอ้กูใครสังเกตพันได้ว่าเรื่องมันจ่อสิ่งที่ไม่ใช่เป็นสิ่งพันได้เรื่องมันจ่อสิ่งดิบงานมันจ่ออันเด็กกลัวยังไงมวยคุณาอันเด็กมิสอนก็ว่าเช่อันเด็กดุมสิงาก็ว่าคิดแต่นี่อันเด็กจะโลง่ายมีแต่ยูสเลยก็อันเด็กนี่สกุลน่ะสักครั้งคำสมัครอันเด็กยูสเลย
ใครสังอาจีจูงสก่อนมาเรียแต่เพื่ออันเทมาลับลีนะอันเทสักครุงคอมซาจีไอมวยเพื่อสมยูพูเรแต่จะสก่อนกุ้งด้านชาวบ้านสก่อนกุ้งด้านไหนก็มาครับบ่กันยิงเรนี่กรีคุ้งครั้งอ่ะคิดจะถ่ายจมูกกันยิงเรจำจ่อจำพ่อคุ้งครั้งอ่ะคิดจะถ่ายจมูกใครสังเวชสก่อนนำตัวใครสังเวชสกราวนำตัวสุนันทาเรื่องไงสก่อนสกราวไอ้สก่อนกุ้งด้านกามาจากนั้นก็เจ้าวันนั้นใครสังเวชสก่อนไหนกุ้งด้านไหนลำมีพี่อันที่มุมตาดูงาไก่มีที่เรียกว่าเสกสก่อนกุ้งด้านสักชิสเย็นนะก็จีแล้วไงคงทำอันที่มุมตาดูไก่แล้วจากนั้นในสามสุนัขของเราก็จีแล้วเข้าทางเนี่ยเนี่ยนี่มันสิ่งนี้อย่าหัวไปชะอางเอาเสียจีจูยงที่เพชรเขามาหลับเอาใครสั่งจีจูก็จีรำรถทำไมงวยไปอ่ะเจ๊มันหลับน้ำจูอันนี้เป็นสิ่งไหมแต่เพชรมีจุ่มแล้วสก่อนสกราวน้ำจูสก่อนมุนเราชอบก็อันนี้เป็นสิ่งได้เลยและสาชีพเราสก่อนเราก็จีแล้วเข้าทางอย่าหัวไงเพชรจูไอจีจูน้ำที่เพชรไงกันยิงจีทางวันนั่นเลยง่ะด้าอันเดียวกันใครมีอยู่กับใครสั่งอันนี้ไปจูไอจีจูงวยไปอันเดียวกันใครมีอยู่กับกลาลาอันที่จะนิ่งกรีคำไอ้ลำไปจูชามีเขียลำมีรูปมีสั่งไอ้ลำไปจูชาอันที่มีจูไหมแล้วที่ใครสั่งอันนั้นคำลาด้วยจีจูไปก็อันที่จูงก็ไว้อันเดียวกูอันที่ใครสั่งจีจูไปอันที่จูงสก่อนนะคะอันที่ก็พันตาครูแม่ไม่ใช่ไหมเกรซังจอยยังอันเดียพาลูไอ้เกรซังอิสบินยังอันเดียพาลูบินพามินลูอันเจยะมรกง่ายมพงอันเจลูกง่ายค่ะอันเจช่างง่ายมลูกไม่ใช่อันเดียมีมูลูไอ้มาครับก็เกรซังอ่ะจีจูเรียงัวเพออันเดียไปมีอยู่ใช่ก็เกรซังอ่ะจีจูเพออันเดียสก่อนมาไปไหนอาคีอาจารย์มวยเป็นเกรซังโจยายแต่นี่เด็กคีอาจารย์มวยเป็นมันอันที่มีอยู่ใช่ไหมยาอันนี้ก็สรุปดูง่ายมั้งเกรซังโจยาคีอาจารย์เกรซังโจยาพอเขาที่จูสันเชรียเกรซังโจยาข้างหาบรังอีอันที่สักครุมดูกันคอมสาชมุชมัดดูกันก็เลยกระรับอุกินน้ำก็แต่ดูสุนัยมันนี่มีท่าเซ็กันมีท่าสิ่งที่มันชอบพังไม่กินเลยยาเจงไงน่าว่าใช่ว่าไงไปหาว่าสนัดทั้งอ่ะอันนู้นกล่าวไว้ชอบยังไงไปมาจุนทั้งนั้นแต่ก็เรื่องนั้นอันนู้นกล่าวมาว่ามาสุนทั้งนั้นแต่สุดท้ายก็ชีสุนทั้งนั้นก็สิ่งกันดูนะน่าสิ่งกันเด็ดดูนะน่าคือแบบกินช่างว่าเช่มันนี่เซ็กันนี่น่าจะปรันก็ใช่个几下来，那妈咪边他带带，我不大的想话，听帮个几下来耶，但个那个哇，拉那个浪那那个几来耶，多么来耶，但个那是哈不个那，有不然咋个来么话那，跑出个，西么话就可以。อันนู้นเดี๋ยวสุนัขคำช้ำมากกว่าแต่เพ่เอาว่าสุนัขเนี่ยมันนี่มีสักการมีก็ชาดะจะใครไม่ชาเลยด่ะการกินแต่เจ๊ได้ก็กลับมาหน้าก็ต้องมาได้ไงแต่เพ่น่าช่วยก็เยอะโอ้สิ่งที่ไม่ชาสักครั้งหัวมันนี่สักการมีทับมีผ้ามีไม่มีไหนงวยลำเพ่มุมจ่าดูคุเร่แต่ไม่จบเดี๋ยวนี้อันจะยังไงใครก็เยอะยะงวยเจนอันใดเจนนั้นยะเด็กก็ดุงอาเจนอันใดเขียนเจนนั้นอันที่มาดูก็จ้าจีกันใครสังอาจีจูเพ่สกอนกินไงคิดจังเลยยาจะครีมพับพินาย่าเดี๋ยวนักดูว่าอันเดียพับพินาเด็กได้อินเจียยาครีมมีพับพินาอันเดียพันเจียแต่เรื่องจ่อยาหัวเต็นทัดนั้นอันเดียก็ใครสังอาจีจูเพ่สกอนสกราวไรใครสังอาจีจูเพ่อันเดียมีจุ่มรังอากาศการสอนจังหวะไงนี่ใครสกุชจ่ายได้ใครอารมณ์ของเด็กสกุชจ่ายจิมสามป่วยดูว่าใช่สามป่วยตั้งแต่ชีไม่จิมก็ขึ้นมาได้แต่มามาพิมาได้ชิใครร่างบางกันได้แต่สามป่วยเป็นชีลูกไทยใช่ก็ชิตาครัสสุเมลังใครไม่ไหวแต่จิมมันเดี๋ยวนี้อันที่นักดูงานง่ายใครจิมโมอันที่อยากจะพูดวันนี้ตามสกุลได้ไม่ได้ใครมันน่าสกุลได้ใครจิมโมใครสั่งเอาข้าวข้างจอดอย่างนั่งตั้งกันได้สุพรรณีนั่ง
ดูชาอย่างไรดูชาไหนแต่จนเดี๋ยวเราไปอันเดียวดูช่วยก็อันเชี่ยมตัวอักขับจิกเราก็ยากเหมือนแต่เนี่ยยากเหมือนแต่อันเดียวเลยมันมีจุดนะอันเชี่ยมันนี่สักการสกุลไทยใครสังเกตอันเดียวที่จูสกุลนั่นละกันอันเดียวพากินกันเนี่ยอันเชี่ยเนี่ยอันเดียวคุ้มสุดเนี่ยอันเชี่ยเนี่ยก็ได้ทำอะไรจุ่มสั่งไงยองก็ใครสังอ่ะพันดาขึ้นมาในใครใช่ไงนางเจไงเจวันนั้นแต่พัสดุสั่งไงนางก็ดีวิจิตที่มุ่งใครสังอ่ะพอฟังตัวอย่างนางเจก็มันใช่ไงเราอันเดียวดูดูชนไงยาเจชาบาแต่คอมเมนต์เลยก็อีชาบาก็นักการสริงน่าลำเพลงไงคำนั้นด้วยฮาบุสนาตาไงยังแต่เนี่ยเด็กให้ไก่คุ้งกาอันเดียชาบาอีพุ่งไปชันเนี่ยสุรามิเพมาดูในลำเพลงสิคำนั้นด้วยเลยชาบาฮาบุสนาตามาช่วยก็นั่นเช็คลอยล้ำดันเดลังโกดะไงเป็นตัวคุณพุ่งไว้เพกลอยนี่ไอ้ดะเอ๋ใครสังอ่ะมากางคุณใครสังอ่ะดิบเพนิจังมียังงวยเพนั่นเช็คลอยนี่ไอ้ดะแต่เรื่องจ่อไงบอกพาอันกินในวันนี้ไงบอกพาอันใจวันนี้แล้วจึงนั่นเช็คลอยล้ำบอกใครสังอ่ะจังมียังใครสังอ่ะมีมันไปต่อนั่นเช็คลอยมันนะสมันขาสุญญากิ๊บพี่ไอ้แต่ลำเพอใครสินาด้วยแต่นี่อันก็จุมาอันจะไงใครบอกน้องไงก็พาไปใครสั่งอ่ะจีจูสันเทชาเรียงวยเพออันเทมีจุมาอะไรมีที่ไหนมาว่าใส่แล้วไงที่สารนี้ตัวก็ว่าก็จีสิบลูกคนนั้นสิบสัตเพอตัวนั้นที่ไปอยู่ช่วยก็เนี่ยก็สาบลูที่สารนี้พุ่งชานี่เพอกุนจ่อแต่การเรียนจุงการเรียนที่ซาโลนี่ที่ในฟิลิปปินส์ก็ง่ายนักพุ่งนี่เพอก็ซาโปลูก่อนแต่ยุโรปมุ่งทางก็ไอ้ชอบนั่นก็เจนักพุ่งเพอที่ซาโลนี่พุ่งเพอสิก็เจน้องน่า相信แต่ก็ไปไกลบุกันจะมุ่งทางเดียวกัน시군난데 풍산이 배 디살로니 풍산이 배 시난 따도 진루에 왔나예 레정시 디모치 배 시인데 리페 저런다 깜던다 디모치 군나 왜 왔나 대신에 디모치 군나 시베 시나다나예 야 근데 풍이고 근데 누구 풍산이고 내선 싶고 시작하면 아이 내선 그리고 봐가면 아이 엉당하면 아이 전에 그냥 그래야 가게 나오나 신내 싶고 시작하면 아이 나나 시베 왔으나 나 시베 시가이 그 부에티 근데 내가 그 시가나 시 군조 아이 근데 그 사보루 근데 내가 배가 기den다 그 사보루 심가이 변화가 되는데 그래 각점 저 묘묘시 금사 기된 약하거나 가공리 배 이시군 배나 기대네 대체면 내 제사로니 공사님 그래 나 선생님 뼈를 그 불에 선생님하고 맞대네 그래 약하게 따거나 선생님 식구시자 동안 그 기대네 그 이제 보고 문제도 많이 그래 나 선생님 님 그래 묘 약하게 너고 공내 거지 와더니 안에 기시비시베 주시라 야 안정 대체 괜찮아 아 묘묘래 그 만큼 묘묘래 그 따거나 그래 상아 남고에 지주제 선생님 식구 진짜 아주 감시라가지 근데 풍 너고 풍배 거기서 와 너고 풍 러짝 그리고 봐와 그라 그라고 이 엉덩남도 그런 거야 되게 신데 식구 진짜 너무 괜찮 근데 저 내가 따거나 신데 식구 다 뭐야 그 사볼루시 제시고 근데 그나시 인군 좋아해 풍산이 배 신군 좋아해 대저 그 사볼루고 이미 틀림 왔어요 ngay thì sao ni tôi có mà ngã cái chỉ siku simsat có sisun na i chút nong e cái bu granga mu i sim sa kyu pinga mu lam skuda skon ung ton na mu dai lam ni go grace na ni ra ai lam ni yosh ta ai lam ni ngai nga pe sun dai thế cho nên Philippines cũng sang đi qua xuống để cả tôi có bảo mình đi qua đi mà chúng mình được cái gì đấy mà chúng ta chút nong e cái bu granga mu phải ngay sun ngay go bu granga mu 도그지 그룹 권한테 유시래 팔람차고 및 kumru kum사미 람스쿠다 규피나 동반에게 스권 공정에 난티아 피메 피베 그레이상 것이나나무 하면죠 그 사보르고
Kebugramu ye. Dalam pesi lang sunai. Hapjo kebugramu ye. Ya ance pingping kranga ya kiten tai. Ance tatu ya shitkuya shipinai wasai ye. Asak sungkumat wasai. Ance shuish kami ka ade mitat bishwego. Shanti akun kudumda mashani. Ya kiten da krafu kamsangana ye. Ane semlakana mungkan ye. Kejiram nyingkri mesam je na ye. Jam kore na desuna krum shabe ante yo krabo mita kra kai yo kra ye. Dan ye ante bugang simuchi ante ni bino dairam tu kra kam share ya. Shanti tatu tung kudum dam shani. Shanti ya arurani. Gede dram kam shana wa ante bit yu share ye. Daishla ante ko gubugranga mo na sasule shla. Krafu kam shana ye. Rajimo kesapu go sundong ye. 필리핀 공산이 제인데 테살로닉 공산이 무슨 그 부그라나 뭐다 그 부그라나 안데라 군라나 예 그레이상 쿠나샤나야 그라 쿠나 안데 그 부그라나 베 안데 나나 남구나 예 근데 뜻농 에 부그라나 뭐에 안데 뜻나 유슈고 데니 안데 나가이 안가이 그리고 그레이상아 그슈그샤니 예 안치야 미다샤고 뭔가 나와 엄청 맞다 예 그레이상아 그 샤니 안데 따이류아 다이고 안치 안데 바디가 지주고 하는 게 다이베 안데 미주랑아가 아이 찌랑 군대랑 무주 아이 안데 베 무주고 그레이상시래 덴조 그레이상거나 부그라라페 안데 감라누나 부고 데니 그레이상거나 샤네양 안데 그라 군랑 뇌가가 아이 랑가이 요한도 봐 무슨 그지 랑가이 다이 유무 그레이상아 슈샤니 안제페 무신이니 알미죠 다이고와고 안제페 그디와 소라다미카 시아 슈샤니 안제랭아가 아이 데니 나가랑아이 그리고 그레이상아 슈샤니리에 그 슈샤 무아이 페 안제미유가 데니 안제랑아이 그 누구와 그 누구와 뭐거나 안제 프라와니 그래 그 슈샤 상고마이 engkau kenubuah sangko bayi cuma pasai, engkau kejigo sangko cuma pasai. Tapi sudah tidak ngak kesuksah, tidak ngak sengaja pada kesuksah ni. Anda kejidrama nulis tanah ini, kejidrama seorang ini. Dan ni kesuksah, tapi dua yang awak kampai anda menyusui kau kaya kebuat ini. Kenubuah muai pe kampai, kenubuah muai pe yuna anda kau simai lampai anda lila. Tapi jangan kerisang dan ni anda pe seorang ini. Ni ngai kampau kau semua saya ini. 근데 내가 너무 무사로 랍샤와 그 누구의 그치 미샤 그러다 대신에 그 누구의 그 부활이 대체 나더니 그레이상모 그 슈비샤냐 지주 그 바사이 지주 두마이 뭐 인생의 그레이상 라이 뭐가 안 되면 좀 샤예 대비죠 안체 그 슈비샤 따이루에 포함해 줘야 그레이상의 안에 지주 두랑아가 kebugrana lampe ekresamora shongai tani gedai kenubuam I kesuksani yontru to kesuksani mit mpyo khumai pe gedai ra I keji mit tina ga sami mansom sai kun ga phabine kun mistanga I ya tani ndego amani ndego bawa amani jongkhane amyumyu una amyum bungem jo I resha khumai ka khumai am jo amyumyu tipsha khumai ane bungni khane mu I amyumyu re tani ane khumsha 근데 왜 그누구 아니고 지나가 마니고 야 내고 너 정한에 비내라니 그 나오는 순간에 이 응구이 순간에 지나페 글로데 대화페 딱 배워 쓴단 사이가 그누구 아니고 배 대시라니 배 정말 그누구 아니고 쓴 사이가 샤네베 그러나베 샤네 크리데리 에데서네 라미 암죠 아마 아니고 순간에 라미 뭔가 그래서 그누구 아니고 그 샤미만 유나지 동아 그 샤파비나에 미만 삼에 유나에 대신에 그 샤비만 쓰면 그누구 아니면 믿음기와 대체는 그 샤니 그 부에 비와야 때랑 마마로도 대신에 그 샤니 비와야 대신에 그누구 아니면 비와야 대체는 되니 그래서 뭐 안체 샤샤니 그 부그라 비오가 나베 그래 무라슈네 그래서네 대페에 안체 그 중랑아가 그 부그라레 사건 감사나페 그래서 무라슈네 뱀죠 안체 응긴자네 레디 무 그레이상 악샤니 그레이상 악샤니 안체 따이루에 템렌 예 그부그라람 패사크노 사남두 그레이스
อันเทนังไงใครก็ได้ไปมิจุนังไงไม่ชาชูก็มิเทสักไงเย่หลังมิเดียวเรจังอันที่นี่ก็ลำสกุลไทยถึงไปดิ้งหาพิเศษเต็มจอกับบุกรายมิเตนังไงมิเสพเอกับบุกรายที่สักคนคำสานมิจุกันให้แค่กันงูไปสมิจุกุเรแล้วก็คุณอาก็เย่อินสิมิสักกิบชิงามูแต่เนี่ยอันที่คริสต์เนี่ยสักคนคำสานไทยกิบชิไอ้งัวอันที่ยองพระเจ้าเด็กนั้นอันที่เอาทุกนักกับบารีไอ้อันที่เรียกว่าใส่ที่มันจำจัดนาทีไม่เต็มทั้งหมดอันที่เด็กกิบชิไอ้อามาจ่อชาอันที่องค์ทำไมงูไปยองอันที่สักสิโลอันที่มุจาดีไว้อันนี้ลูกชาวคำกิบชิไอ้เย่มิวก็ยองคำมีประเทศกิบชิไอ้แต่สุดท้ายคริสต์ก็อันที่ไม่องค์ประดังโดยจ่อไอ้แต่นี่มั่วอันที่เดลัมเพียมจุดนั้นอันที่พลอรามาไอ้กิบชีไอ้งัวไทยกิบชีน้ำตัวอันที่อัดเจนชิราอันที่เลตาระกระก็อันที่ไม่เพียกันยังเรียกเจนชาติอันที่ไม่เพียอันที่นี่อยู่กับยาเจนชาติอันที่มิวชานี่ไกรนี่ริคุ้มครั้งอ่ะคลำบากคุ้มไหมจำจากของคุ้มครั้งตรงไหนยาแล้วก็ถึงไงรามาชิสังชานี่นางไงมากครับยาในส่วนนั้นสักสิ่งคุ้มมัดใจเนี่ยชิราก็นางไงเนี่ยชาพักจนฉันถึงได้งาดูแต่ว่าอันที่มีอยู่ชาไงนางไงเนี่ยชายาแต่สิ่งคุ้มมัดว่าใจปีก็เจ้ชิราก็นางไงเนี่ยชาพักจนแต่นี่เรื่องกูมากามีไปมีอยู่กับแต่ชิราก็แต่นี่เนี่ยชานางไงเรื่องรับคำชานากูสมัยอยู่ก็อันเด็กก็เรียนชาเรียนแล้วให้ชาเรียนก็ไปสมัยไว้แต่นี่เดี๋ยวส่วนหนึ่งหาคิดถึงชาอันเชกลัวรายลำอันเชกลัวกินไงลำก็พาเรื่องอะไรแต่นี่อินสิมสักคิวพิงามูก็สาบลุเด็กก็ไปสมัยเด็กคิวพิไอ้งวยก็อันเชมันดูอัดเจนรายมนุษย์พูนโจรายนางคิวพิมอยู่หมอกเรสังเกตคุณครูเซนเดซ่ามอนิซ่านางเพื่อนไงคิวพิมอยู่จนเดทจดแล้วนะมูนาอันเดอินซุนรายอันเดวังดูวังนั้นอันเดคิวไม่เพียชราชก็อันเดคิวไม่เพียแต่ไม่จบอันเดดูกลัวอยากคิดถึงนั่นมันอะไรก็อันเดคิวเพียลำเร่แต่นี่อันเดงก็มีเจสุนัยอาคิวอันเจเพียคราคุกิพินันเจที่นั่งอ่ะมันตุชาพิชเลยก็เรนอะไรที่นั่งอ่ะมันตุใครพิชเลยก็เด็กฟุงอ่ะเห็นสิ่งนี้ร้องอะไรเรจิมแต่นี่อันเจคิวพินันล้ออะไรอันเจมันก็เอาอินเตอร์ชันอยู่แต่อยู่กับอันเจคิวพินันล้ออะไรนะแต่นี่ที่จุดรู้สึกว่านั่นนี่ล้ออะไรตรงไหนครับนี่ปริเชนิ่งรีคุ้มครั่งอะไรนี่มันจิตสัญญาณสัญญาณคุ้มครั่งอะไรล้ออะไรแต่นี่อันจูอันเจไม่เพี้ยนี่ที่จุดก่อนดูตรงไหนนี่อันเจจ้าอันเจคิดพิจารณาอันเจคิดพิจารณาเส้นโอ้ใครสั่งรักชนไหนอันเดดูกันเลยกับว่ามุงตาด้วยไม่จีบชาวนั่งมีเพย์เชื่อมันนั่งเรียนเลยดูเยซูคริสต์ก็เวสารับเวสาตาโอ้นต่างก็คนนั้นไม่ใช่ใครจัดเต็มจ่อนต่างก็คนนั้นเช่จะขัดนะแต่ไม่จีบชาวว่าฉันจะมันนั่งเพย์ดูเยซูคริสต์ก็ดูกันฉันเดียวเวสาว่าสมัยนั้นดูแต่ฉันไม่ดูเยซูคริสต์เขาสุนัขตานั่นเชียมันกำมาช้ำมาจ่อมานะมาดูเยซูคริสต์สุนัยแต่นี่แต่ไม่จีบชาวไม่ว่าบ่แต่ชีวิตเวสาว่ามาเรียนมาดีมาดูเยซูคริสต์ก็ดูคราฉันจะลำตามนะเวสาว่าแต่ไม่ชามันนั่งมาเรียนมาดีอะมันกำมาช้ำที่มาดูเยซูคริสต์ก็แต่ไม่จีบชาวเป็นไม่ใส่ได้แต่นี่นั่งไงเครียดคิวเพียเซนมากำช้ำก็อันเชียชุนทุเดนงายอันเชียมิวชันยามดูจำเจ้าจำเข้าคุ้มครั่งไงอันเชียมิวบงชันยามดูไรแค่ไหนนางไงตั้งให้เคลียมากำช้ำนางไงตั้งให้เคลียคิวเพียอินเซนก็ไรรักแค่ไหนอันเชียมากำช้ำที่อันเชียคิวเพียอินเซนอะมรังได้ส่วนก็จะคำช้ำงานที่ไรสังก็
땅 두에람 스빈나리 뭐에 대니 안체나이 그냥 주나나가이 대면저 은심사 규피나무 근징레 된다팀 안체고 규피남도 캬나이 근데 그 사고로 그나무 제사로니 공산이 배 나한테 근징레 된다팀 뭐 근징레 좀 잡고나 되뭐 규피라 배 공시요 예 대면저 은심사 규피라 배 시작나무 민심 거라마 같이 규피나무 근데 간거 대니 안테 배무 그래서 뭐 좀 쉰다는 거야 뭐야 그 스미유 그리 류가래 가도 봐 심에서 그치 응아이거나 안테 티슈에 예 뜬농에 아큐핑아무 뜬농에 아큐핑아무 같이 민인체무가 시산테 배가 선스무 아이고 말아 우리 예수 그리스도의 가슴 뺏은 와예 뜬농에 다 아큐핑아무 같이 민 근징레이에 대다dim 민참 아이샤 규핑아무가 나나 우리 예수 그리스도 가르쳐주는 거 받아 마시되고 마샤베몽 예 그래상베몽 크다이다 마샤베몽 파선노네 예 마샤베몽 가말 뜨라 아기는 아니가 예 대트라고 아기와고 예 님이 그이 가산고 사나 시제 아무 비나 무랑이와 피 întâlnirea pe tăra namdu temane cunași pe tăra tot namdu kai dajan sa sunai kai dajan sa sunai shvende tăra kiwa go shi phanglo ya tomrami phanglo ya na tne ka go muta ye tomrami shide phang shi ne jamya sa shide kudonta rete mu phangstumen de tăra kiwa pasunata ma shamita phamita ta ma kan mama ngai da grace sa pe mungai ngri dai da ma sha pe mungai ma ka mai da 레디움다 가이다잔 인데 나이베 스상아 아이메죠 시팡마강아 드라드라야나 대내양 시야사 살아이나 나이베 미치춤나라 아이 나나 시야보다 일나우 아이 대라이나 대미주고 인징만에 드라기와 수나이가베 밀라무 마나수나이 인데라 인징만아이에 ndara mukhuatara agiwa pino go kaida jana lampe shi jeyang yai dego pasum yoda ye singime sha ngkhung jama de pino go ye kaida jan kring shibe sa tetna shibe sa sunna ye shibo sana 사스상아 배 신라 인지에 죠 신대 무배시 제양야 무배시 가스도 준다 예수 그리스도 대니 뭐 예수 그리스도 안에 판다 안에 베소라 예. 뭐 예수 그리스도고 시아비샤니 피에랑 배 신마탄난 하나군 예. 신제양양 하나군 대표시 쓰면 왜 아이 대표죠 안제 피에 랑랑 피에 예. 그런 피해, 뭐든 뭐는 피해, 예, 대패, 우리 예수 그리스도가 순당아, 예. 그거 신김이샤니 스타다 비노고, 근데서는 알랑랑 피해 주래고, 방시통 집이냐, 예. 대체 그래 뭐 예수 그리스도 대니 안 대패, 시소라 알 수상이야, 예, 시고 안티야 피해 배시 뭐다 나싱하나니야. 도지스니까 그래상고 무슨 dum르망아 아이라이나 시베 신이시나 피지 타응아 아이 시아라 따라 아이냐 방마가데 따라 인드라야 아이 나나우니 무슨 제두마 인드라 따라 기와 비노고 이 대선에 땡만에 가데 시루 사파이 대니 땡만에 무슨 dum르마 그래상고 안티야 피지 타와 인생 카페 맞다나 나나이 무에피 되니 안체 응군나 샤레나 가이레 템조 안체 등아이 그리고 심사 아큐피아이 안데 그럴류에랑고 아큐피에랑레 남만왕와페 마라스군 동안남라 대텐테 큐피에 기데마가 만왕와페 응주운동승안남라 대텐테 큐피에 기데 스타이가 대고 안체암도 만누다네람 마이가 자라메나리아이 남아무슨 군나고 예 람스쿠다 스코 웅던나무 예 로마도 봐 그렇지 군콩하나 금승 거 안에 유시래고 야정고 유바ቆ나 실었다 그나 그레이상아 알리 아마니 땡아 밑다이죠 죄브라 감나무에 유고 난체르라미다이
dia tum dogo tani tana asak renga ai kening rai me lo yubaka shibrai go simat ai renga ai grace nga jeju kumpa jonggo ante mdu Kristo Yesu ta e tani tana asak renga ai lam shuda shkong gungdang nga mu pama jo ante shkong gungdang nga kata chile mo asai jum kata e ante go ngking tanai yubaka kasumani riai yubaka shibrai go simat elam re Sigi nga yan chere, ready mo, grace tango, ante pi, yubak sing tona kimway sholai. Tani tana sakwe choyai, mway pi, demung kata ante, mumja dunga kai, ante na yu na sky kaston nga ni pi mesum yu kure, dai Afrika ni shinuai, Afrika mungdan nga ni, shane ngai kai no. Cái xem thì cái yuta luôn này, này cái cảm giác ngay, chuyên trình容了ngay咪個，你咪睇呢，生活了ngay咪，呢就如果花 cream， 花 cream 嚟說個，但生活個花 cream 那個質量嘅個那，sản phẩm啦ngay個以外的，以外那些，但可能個些，呢八切個伊八ละคร個那伊，แต่เพื่อไปแต่นี่เพื่อไปจนได้ละKepada nana siapa sampai pada rumah wahai. Tapi sebenarnya dari Afrika misalnya, lugu itu orang dari sampai juga macam ni lugu na itu orang ye. Karena dewa rumah wahai je, saya ni juga peluang nasi dewa kepada itu sathak lain nasi. Kena lang ye, dari sampai bosan nasi, dari kusa kepada pai wamat wah. Nên như có bé sao thà là, để quên nó sẽ làm này mà qua sẽ có, để mi cái khít na cái một cái em cặp sẽ na được quý yêu khai đồng hành để sao như vậy, cái quý hóa của nó sẽ là gì, cái quý hóa thì sang phố chuối thì sẽ là cái đó phu nó sẽ là được để cái sao thà lại, nên như vậy có phải là ta mà sẽ có, sau này để số này na phu nó sao hóa thì sẽในสังคมนะฉันควรจะบอกรอเฉยๆอีกวันนั้นเฉยแต่ไม่ใช่มากหรอกเว้ยมันไว้ละเว้ยมันวันนั้นฉันจะบอกไม่ยำสไตล์ก็ไว้ไม่ยำสไตล์ก็ไว้งามีอุโรปะมุ่งแต่งามีอเมริกาสิราสกูเดย์ในจำมันไว้ฉันจะไม่ยำประเทศทุกวันไว้เลยไม่ยำแต่ในวันเลยฉันเรียกมาพาอันนี้แต่ฉันจะไม่รีนะmisalnya klaim aja merina ya macam macam deh, meyam deh cuma dua. Jadi deh meyam pernah apa luat nama tu deh kan ini apa? Pratuk ane deh ni ane use deh ane sencangi, sentuhan ya meyam deh macam dua. Ane yang kerja ye kejeram sini kejeram macam dua kejeram tu kerap macam dua. Kejeram tu kerja kata mas juga. Mereka pun tak kau dah. Deh sencang nomor ni kau dah meyam pernah lagi nama tu, luat nama tu kau si. Amma, lot of racing machine in your eye. There's Russia, Mayam, Gonna Rona come to Raya. They don't cry again, they go cast stones in your body. Mayam, they don't do a race idea. Redim, Mayam, when I don't know to Kayaka. Then ye auntie and I cry, Auntie Sakun Consalam. Pay you should go. Auntie Dim, Sadana Mayam, go Auntie Krasuma. Ante sadan kok khasuna re shai re ye kashan melu mishagun jagam progun arong ayagun lamma ma amjo alle sha ante khasuma dai ye retim dai bona ante be dot unam tu ante krai ya kai tina nga asam da rap namu ante ndu ndai mayam prat kona dot nam tu ndai mi afrika misani ye shane de mayam prat kona shane dot nam tu shane kum shane nus puta dai be we shot na mi warning la raiไม่ยามก็น่าฉันได้รถดูครับเว้ยฉันได้ไปเว้นช่วงไงนี่ฉันได้ร้ายแต่เจ็บมันเดี๋ยวนี้อันเทสักคนขอบสมานว่าอันนี้อยู่ช่วยก็อันนั้นอะไรนี่ใครก็ซาดานะไม่ยามเนี่ยอันเทซาดานะมาคำถ้าอันเทคริสต์มาสเนี่ยอันเทเรียเรจิมูมาดูเยซูคริสต์มวยอันเทคิดครั้งไรมาดูเยซูคริสต์ก็เชียอัสไซเชียอัชันเย่
ชิดนี่รีบคำนายแต่นี่อันนี้ไปยุบักสิ่งทองก็นะไม่ยามก็นะอันนี้ไปเข้มไว้สลายโดยเยซูคริสต์อัมรังนี้อันที่เราดูกันแต่ไม่จบแต่นี่อันที่ก็เดซอนเรจิจูเป็นในคำนั้นดูกันเช่นนั้นอันที่กบูกราที่สกอนคงตัวไหนลำอันที่กรอกิงากันแต่นี่นี่ก็พอจะอันที่สันดาเช่นนั้นจิจูดุงจีไอลังงวยสเลบจิจูดุไม่งวยที่ก็อันที่คริสต์มาสจิจูสกอนไอกบูกราสักครั้งไออาคิวพีไอเดลามยี่ก็อันที่จิจูดุไม่อะรอนอะไรนี่จิจูดุงจีไองวยอะมิสันนี่เรื่องนั้นแต่นี่นางไงใครก็เดลามเพื่ออันที่ขันนางขันสายเรื่องก็ก็จะนั่นจะคริสต์มาสจิจูดุงสกอนไอนี่จิจูดุงจีไอนี่อันที่เรื่องนั้นก็ไออันที่มันก็กรุ๊ปยินอันที่ทุนเอานี่อันที่ยองอ่ะตัวอันที่ก็คิดเด่นสุดอะคิวพีไอที่จิจูสกอนไอที่นี่ไม่ได้ชาลูกตัวงานนี่เป็นอันนี้ก็ไม่ได้ชาลูกโจไอนี่น่าคุณโจกับคุมีน่าคิดพิเศษกันไงมีบ่ก็ที่เราไม่รู้ทั้งนั้นไอ้คุณงวยเป็นอันที่ไม่ดูเลยแต่นี่ยากงวยคิดเป็นท่านั้นอันที่มนุษย์ท่านไอ้ที่ใครสั่งไปจีจูดูจีนี่แต่ก็มันนะในดราม่าที่ไปสั่งกับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างไปก็ไปจุ่มว่าใช่จีจูดุงจีหลังหัวอีกาโอเจเรซังเปเจนจูบูกราเจจีจูสกาเลเจกราเจเรติงบราชลาเรติงนี่ลงเอเจคิวพีนาลังเปอันเดพอสุนทนัยชาวทุกชาตินาเปผู้ชายยองไลเจยูดูลังสุนจุดนั้นอันเดนี่เราผู้เจ้าลังเปมาตั้งแต่ฟังมาตั้งแต่เดี๋ยวอันเดนี่คุณสายชวอันเป
Jubesh Conrado, Deni Namagalam Nibai, Jibe Nama Suntumen Gabet Nana Kamnalu, Kokang Joyam, Jiji Duano, Bobri Sangi, Deni Pushan, Deni Tusan, and Penukuto, Jalu, Kokang Joya, Jiji Dumai, Rain to Sadue Pumshani Pemu, Nama Dumanga Shota Amash, or Silko, Lam School, and Amash Manari. Then Pumshani Benama, Tanya Satu, Atebe, Deni Kamjai. Komsa shumu tu na gelo kompai sawan na ko joya na wachi besh kon ma no okre sange deni na wachi jum jo ateni khamla lu ai ja control lo ni kona na ma pe alu sak no nga ka lo ate alu green tan samseng e green nga ka lo okre sange rating na wa khapla na wa noku lu ba wa na lam tha na wa jai na ki shon yari Alu saknonga ilam shku ta tamshi lu kula nini kuna ning finisha kabo ngasha nini kuna alu saknonga ilu kumshani mai kaya do jawai saknonga ilam shku ta na kabani angai kaya mutuna glo sawan kambi ilam shku ta tinggal shun yari pinti ngin janga kariti mu bentu yesu amini sampai kam me chichish kon me de be na wa tata nongai pandam tu wa grace amen mutuna deni anteni nuku punga shinara lambe na mutu kuna shinaya na tene Sai tua pusani yang kita, aku punga pelai pura tahu punga kaya yang asam nasi. Kalau saya pada anjay aku punga cicu tunggu kaya yang cie yang mana na satu sanglau mai mudu yang jo sangat cicu pemukai cicu sekolah muda. Anjay legoi program kau juga yang Aduh, kan cebang apa bulu jo, kan cicu tu macam seni baru deh. Acian dari jauh kau tu cakap dari ning kamla tu lam yong cebe, cici lam tu kuna cicu sekolah cie, kumsah ni ngai kai pintai waru tu tu na cici melo. Ya kita dah senara lam keren senayang acian yang asal dengan tusai, nauni nuwa, kumsah dengan yang yakin jenis naya tu sosial dan lo. Dulu ya kan gitu. Mungkin ada di daerah mana? Halo jadi. Coba namanya Yusen Thoma. Karena awalnya tengah jam mah, karena awalnya lain apa? Jesu di mana? Iya, kalau tahunnya sekarang ni ngasih macam go, senara alam di betul nasi nama tuan hari jadi go aja punggung Dubai merawat dari jo tinggal punas senara alam senara lo senara alam di dan senara yang aja stami drami aja nogu kongo satu jaya aja nungguah syarba regren to pompe anche no kupong kuna jeju to men sat kuna sini kumpa ke kuna ga kuna sa pe de ya ki
thể điểm cho mình đâu mình vô vào con á cho nhà làm chút sốt cả cái bu sẽ cú rê cái sang ngã chế chú thiệt con làm muốn ngã còn biết nhưng là phảiดูkhá để nam tu với để chạm này nhưng biết na ít anh thì su ni rồi aku sawa yang maya cái đây ni alit ayah yang maya ngaku nama ka JBU con na con na ACBC cái na đi con na sở cầm cha ni kau na nanti umusha ni wawa sana ka kunlam curi kana ka lagi maka nure na ni dawa kanya na nure tu luai bersama curi dari sangka ini na nang de so sekali tim kerja kang jo yang ye kum kang kerja kerja yang hidup yang jo kerja curi kan sekolah ni lepas tu ngajian takของนี่ดูชานี่คุณนาดะงาชรายุชราดะอีไปนานดูไม้ดูคอมไม้ชราคันเนี้ยเตียนโจนั่นเลยอีเวดูไงคันสมองคอมมันว่าถ้าคันงอมขาคอมมันนี่เลยคันมูลาเรเป็นเด็กคุณนาเวชิดูเตียนโจอันเดียน้องนี้มุชานี่ยองเพิ่มcái chế chủ tu này đấy, đại sang kaya nanti KCBC kunada, rena, nanti punani kuna, kumpa kunada ni rena, joya, lampu mu, apa kuna chế chủ chế thang này, iya, so lumuna ikowa gresam nanti pek chế này, tuh na buka ko dua sudah mengai dua kini tiada ya tekan kau bego ko tak akan du kare dan ni beranta ko rongai mun macam singran pra kiu kidim bro gundu kang na kurang lagi esingre dan ni mun ingre ye na dalam nago ngai kun nago ni amtu ko makami de ngajam ko singim syare majo làm ăn nhiều mà cho cái làm đam asap bà tung bà lấy từng là tung bà lấy ngày đây đến ngày mấy phá có xe của muốn na cái làm ăn nhiệt phép xong điện đi hả lẽ thùng nhụt bạn na điện cái là điện nhiệt và có đấy mà để tiếp gia năng có bài sáu một năng căn bài bài để chẳng bỏ cái làm đi bài gùn nan bài sáu đủ là những lúc cái đó khăn đủ rồi như phép một nhẹ ini kado recreation kuna mu bai kham lai lu hai magami kuna go nan dia shu de no ku phung ni i ya te le ti ke bi nang de da phung sha ni yo dan de ki ma te no re ko tim re ke sam phe no ku shu kon kum don ne ni re na nan dia en jo ya de ni phe lu le ko o ke de ram shu ku chi ja ma ma ngo phe yu shu le go rau na shu ku chi ja ram ngàyคุณน้ำกุนรวยลำเนียมตัวก็ recreation อย่างกับ retreat แต่คุณน้ำไงคำชาลวยสุเร่มันน่าสนอยู่เจ้าต้นนะต้นเจ้าอยู่ลำงั้นนี่ก็เดี๋ยวนี้อันเจ้ายุ่งเสียเนี่ยมาบินยุ่งมันก็ยาเจ้าเดี๋ยวนี้เรื่องสังกัดว่าเดี๋ยวอาศัยอาเปียวหาเรื่องอะไรนะไอ้ที่มีอันนี้งานนะนิ้วไปบินเลยเด้อยาว่าติ้มกระดาษติ้มอันลังคงติ้มเลยอีนิ้วสุดนิ้วนิ้วขำช้างนะไอ้ที่เด็กกระตาก็กระไดมันอันเดียวกระดาษกูได้นาเรียนมุเสียเด็กกระตาก็นากระสันอันเดียวนิ้วชาติเป๊ะกระดาษกูสกางากระดาษตูชนุ่มหนามุเป๊ะกระดาษสังเทโลโลกาสกานะอีอันเดียวแต่กูนาสวากะ
พอระเดียงายนี่ก็ยานี่เรียบยินครุ่มจอคิวพี่นาพาแรงงาว่ามูมาเรื่องกับเป็นมุนเจที่อันเดียนำเด็กก็เลยไม่ใครถึงคู่ดะเพรสเซคูนาดะยาเทียงไงเพรสเซน่าจะลำไม่เลยก็เลยก็แต่คูนาดะตุนนาคิวพี่ก็วราเดียนาเนี่ยมิดมิสิเวนีแค่อันเทียมโมลิวเกรซังอาจารย์เดียมันกับนี่เดียสุดโต่งงามสุดล้านสุดล้านเลยลำจะคนจะครั้งเลยลำเดี๋ยวอันเทียเพื่อวัสดุนะตัวคิวพี่ทำเดียวแต่นี่มันกับนะล่ะลูกก็ไอ้เดี๋ยวเทียไม่เล่นนายเทียขันเนี่ยสุดในลำนั่นไม่บอกอันเทียลำยุ่งคนนั้นนี่เรียดูท่าแต่นี่อันเทียนั่งก็จะปานเดียนึงเรียนน่าดูดูเองกอมถึงครูเดียงกอมนั่งในแข่งกอพัชชีสุรินน่ะนึงเรียนน่าดูมาเด็กก็ตาก็เกรซังอ่ะโยชงสลาลำเขาบอกแรงงานมันเพ่นี่มีเด็กคนนั้นมันเกรซังเด็กจูพี่นะยี่ใครจอมตามกะมันนะยี่เด็กคนนั้นจอมจะคนละกะมันนะจูจูมีไว้ไปถ้าเทียงกอมีรำมันกอมก็พัชชีสุรินน่ะยี่จอมดูไงลำยุ่งอ่ะไม่ก็เดี๋ยวนี้เพ่จูมีไว้พามีไรนั่นเทียก็นั่งแล้วไงมีสาชุนนั่นนะไงแล้วไงหาชุนไหนก็อันเทียโนโบพุงเดียวตัวอันเดียมิวชาตินั่นตัวเดมามีไรก็สันติไรก็มวยได้คำลาเนี่ยจะสัตย์อีได้คุณาสุรินคำลาสมุนมีอยู่คู่เร่ชิงไรนะพามจวงงานแล้วก็มีตัวนั่นละมิวเลยอยากได้ขับไปลำจากคุณพ่อก็ราเรื่องที่ได้ก็ตาก็แล้วอัศมเรตันน่าเดสุรินลากามุนะแต่จีสุรินงานาก็ขังอยู่นี่เพื่อเด็กกูโลสไปเด็กกูนะมันเป็นจบมีไว้จริงนะยะอันเทนกอมนี่ก็ยะวิซาโลพาโลงานกอมเนี่ยนี่ไงเลยแต่ด้วยนี่มันตุนนะยี่อันเทนเด่นอยู่เพิ่มเรียกสั่งอาชิตองชิดาคุเรียงก่อนรู้ว่ากับงูคนน่าเลี้ยงตุนน่าเด็กคนน่าจมสาวกะชินานันเจนังเด็กดูงานนี่อยากบุญดีชินีชินาอันเซมสะเรอีเดลังนี่ก็เดี๋ยวนี้ที่นั่งอ่างตูชังกายองอ่างตูโมกามีเดี๋ยวนี้เดนโนกุพุงอ่างคันเนี่ยกำช้ำสิริดูไงเถอะเยซูคริสต์มึงกะสักพุงอ่างคันเนี่ยเดนโนกุพุงคุณนะเดคุณนะเดแม่กันมึงดันทักก็เรียกสั่งชีวิตอยู่มันก็มุ่งดีถ้าแต่นี้อันเดียมันโดนละเรียนนุ่มฉันเรียกติมเดยาเทมานินาบัดอีกไงสุดนะดูโซ่มุ่งดันยิ่งเรียก็เรียติมขันเชก็นะอันเทียอยู่ล้านนาลำเนี่ยโลกมาจากอันเชก็นะฉันเชไปคำล้านนาเวงไปหมดลุมามีดูสปอร์ตดันยังบอกแล้วก็เกรซ่าโยชองชาลำเดียอีลำเรนอะไรมุนนะสุดเด็ดแต่นี้ยังเรียนนายองเดลิปราเนี่ยบุกราขับขนมลายองเพื่อใครเชี่ยวชูดุมเรียนนะอยากคนดื่มพอดก็อาจุ่มนอกขี้ยามเนี่ยไงชัวร์ขั้นคอมซานาพาดอนสร้างอะไรจุ่มด้านเดลัมว่าเดี๋ยวไงใครมาคราขนาดตามน้ำงานไหนวันไหนเลยตามนั่นนะกูโตแล้วชูเดียอันไม่อยากเกี่ยวดูว่าลูน่าครูมาคิวพี่ดุมอย่างนี้มุนนะสกรามกาอีไปสุนทรเสกุเรียงาบนน้องงามอยู่ไอ้เรื่องที่สั่งให้ลำเพลโลอาจจะมาดูวันไปว่าอยู่มันเลยมันก็ร้องมาใช่จะจูบไปใช่ชากบะเพเกยจิจุดุมใจกุเรชากบะเทปได้กานี่ยองเพโมอันเจพุงชานี่ยองเทมสิงลานะมันหลับไปชาอีมุงกานี่เทอันเจไปชินจิกาดานี่เพโมกลมอดมงานากาไอ้งนะชาโมนาชิบุกาเดไปดูมาว่าที่มันเทนกุพงไปมีดมนะคิวพีมีดมยาดีมนาชาเพเทนอยู่แล้วจิจุเกกปาไซอันเจยาอันเจชากบะอันเจไปสนเทตาไซเทมเรนอันเจคิวพีลำทำมุกเรานานกุพงกุนาอีดัดจริงดัดลังเลยนะสกุลนาสวากาอันเจนกุพงอ่ะคิวพีลมังจุมเลกาชินเลยมังกุนาก็อีสนาเดปัดมีฐานข้องดังกลองอากุเรปัดพังนังไงยาสนาเดเจกรุยาสนาเดกุนาลองอาเดอันเจ
봉다 레미고 산돔 나리 다이레티모 안체 이 산돔 티모 규피 ngun la nam tu anti satu changlom ga mona jawa soch ga mi ku de phani go anti no nom ni kuna e ko hok de e ko pe do phani go anti no nom ni kuna i krom so bai knon so mai lam pe chpot khin shi la ngai ko na 네 봉다 거 글로나데 아이 데고 안제 노놈니 용테사두 상롬가 안제 노놈 포온 구나고 제타데고 마니 페데티 모용 테페 웨사와야미 나나 제데구레 데페 안제 킹 주포 킹시 랭아이 거나 사두 상롬 남두 소스감 용아이로 바이나 안제 KCPC야 크리스마스 르망 구나고 디셈바 쿤랭아야스니에 요시다 돈다 구데 대고 안테 봄샤니용 테 니돔나 사성놈가 뭐나 야고나 다우크라우나 스나다 비웨 구데 바이나고 안테데 스나라이 람고 모감 방돈다 사이 체머렌 안테 면몽몽단 남두 안테 짐포 뮤샤니암두 아자와 QP에 남페에다 딩다랑 bai skut sawaga GPS le mo ante mui pyo ai lam the sha mui pyo ai lam phe du la du nam tu dai phe jawa QP ga ngona ma no ku phunga mlai klam bai stum yu ai ku de bai na go ga lamang ni phe go dai program go sa bai chi la ga de na no ku phong mo dai phang ai go ante mi dum QP ai lamang nga na de ai dai go ante ya no ku phonga ningbo dai ngai slang da phai zau tu a chin khai ko a dai wa sai king jen thai ndu yesu christu ko yu pyo mat wa phe pai ni do mai ko na ju phi slang sran mi dum ju phi mang dai na de dai ko tum dam sha ni the ante phum sha ni yong che sang lom na sang lom ga ngona ja wa so ska mi yong ai do dai lamang mo dai phang ai go ante ya je shichku ya sni yon ken khrumat wa sai sresh kan niam tu mong ante musha niam tu mong mislans bran yai mi do mai qp lamang nga na de lam phe je lu ai de dai lamang tha mo ante bai sang long ga ngona so ska mi ai ku de bai na go duwana patha go ante rama phong bai nga na de ai ramani yong che pe mo sa tu sang lom lu nam tu no ku phong mo de phang ai krom sup lu nam tu ramani yong pe bai stum sna da ngai lo bai na duwana pat go mi dum chu phi phong lamang lengai mi nga na de ai de go ante phong sha re ngai jan greng sing kon a jing khai go wa re ngai ku ji go wa du wa pita brang seng pe mi dum mai chu phi phong nga na de ai sha ni re ngai slang zau jun the sha ni kuna jan greng seng kon tum dam sha ni kuna we ang lo na de ai de go mo anti phong sha ni yong the sa tung sang lom ga mo na dau khraw na sna dan yu ngai lo dai ni tu sai nu wa punau ni the ting yang de lit la ngai an che sha ni sama ni phong sha ni yong the pe kai chi ju du mai lam son le pung din dan ngai lo chi chu rei ba sai Jadi na ada pun pe ada di kuning tak namju, suam kon lepas di saya kunci kubero, losa terus kon bukan kande, suam gaya dan betul pun bukan ada suam kiri ya jadi bukan kuning tak namju. Kon lepas di saya kunci kubero, losa kunci kubero. Sa
ซุ่มซิมละโมแพะโมกินดิ้งอากาแพะโมพันตอนพันดานอันเจมุงการชิงกิมชาอันยูบอกคุมสุมพาแพะโมพันดานมุงการจะอาศักครุงรวยเจจูเทเราคำลาไม่ใหญ่เจจูนำนิทาอันเทเพะเวกยอกนาอันเทชินิชกูนาอาศักครุงลำละโกละคำสกูเพะละนอนละก่อนยาง่ายพันมาดูว่าเกรกสัมก่อนนาสระละนูละคูละก่อนในลำเทมงยาอันเทเพะเจนจังไงก่อนนาโมเจจูเจสก่อนเจดุมไงก่อนนาเจจูเจสก่อนเจดุมนาอาศักครุงลำเดดูคราอยู่บักอะไรก่อนนาโมเคลาครั้งล้านนาสินยำสินดำอันยูก่อนนำโชล้านนาไม่ก็จะอาศักครุงลำเดตัวคราเคลาครั้งล้านลำเพจโจยายดูเยซูคริสต์ก่อนนาเจจูกับจูวราเจอันเดียชิงกินไม่ชาไม่เจไม่จำเดียอันเดียมันคนมันครั้งด้วยลำมาคราเพจะคนครั้งนาชิบินสไตยาลูช่วยพระไอเวเนียชดาโซระมาเก็บกับมาคริชอนก็นอนมาสุ่มไอเทกับบูกรางวยพิวไอซิมซาไอชุมันเจจูนนันก็แต่ยินเดKCPC พุทธล้อมนะมาดูเพนนกุดโดจองงานดูอาสกุพงชากจีกบ้ายองงานสามบุงลีมาบินทักขันนะดูสางายนะขจุกชานี่นั่งไงใครอะสักครุงลำเทกโลมกังลีชิกุอันสามเด็กKCPC ช่องลำมาตุดนะเยสวานานกุพงช่องลำมาทุนอันสามไรสังกัดนามดามราชุมันจีจูโกยาปนาประดิษฐ์สาตุนันติครินเรางามชุมยังกาโลอาเมน
What dinner
Thank you.
เ
Kilkong Shimrini, Stamanshi, Kumsunya, Patpanglia Shinkai, Medu Isutai, Ipyo Madrasai, Antia Sora Kungai, Kjiwa, Kungo Dua Lepai, Samoa, Midu Ipi Pompei, Hawanam Du, Ante, Young Kami Sipet, Kinejan Sawaga, Demi, Yankin Kunga, Kun Dam Shai Ferrausha. Ante Punshwam Sham Kinjukuma Kati Yim Sinai Jet de Lupu among the Andestamaga Grace Sanga Munga Nantepe Sundanai Nantia Lamwening Shongi Pe Atungamu Shante Brat Laikra Kanwasai Lelanding Bipe Mitsuru Yuna Shantia Kam Shamai Punta Kapkra Kanshrangamu Nakupong Kamarunam du, Hongap Kipiran A, BBC up my warring eye, and take Nuka Pusha oil and out with my Kipi up the night. お祈りいたします。愛する父なる神様、あなたの皆を心から褒めたたえます。神様、今日はこうして、運動ドゥワ・ラパイ・ザウモーさんの最後の時を迎え、そのお祈りの記念の時を持つことができますことを心より感謝いたします。神様が1930年の3月4日、あなたが命の息を吹き込んでくださり、生きよと声をかけてくださり、85年の生涯を送ることができました。心より感謝いたします。10人の子供たちを設け、
神様、今あなたのその御前に魂は帰っていますけれども、今日こうしてお父さんを思い出す祈りの時を持つことができますことを心より感謝いたします。特に今日は東京ピースチャーチの牧師、また TKBC の牧師であるトゥーシャン先生、またダウコン先生も共にこの祈りの時を共にすることができますことも心より感謝いたします。 KCPC、TPC、そして TKBC の牧師たち一人一人が今心を込めてドゥーワ・ラパイ・ザルモーさんのその魂を神様の身元にしっかりと送り出すその式を行うことができますように導いてください。特にミャンマーに残されています悲しみの中にある奥様ラト・ナンシーさんのように、あなたが特別な慰めを与えてくださり、豊かな慰め、心の平安を与えてくださいますように。神様、10人の子供たちが与えられ、すでに2人は神様あなたの身元に召されたと記されていますけれども、残された8人の兄弟たち、姉妹たちは神様、お父さんが天に召されるということを通し、本当に悲しい時、辛い時、苦しい時を過ごしたことと思います。特に日本にいますザウトゥーさん家族、ナンドイさん、ナンヌーオン、お父さん、おじいちゃんが神様の身元に召されたということを聞いて、本当にショックを受けたことだと思います。しかし神様、この時どうぞ、神様は悲しみの中にあって、イエス様ご自身が墓に下ったところから3日後に復活してくださった、その喜びの希望を私たちに教えてくださいました。またラザロが墓の中にある時に、悲しみの中にある者たちを悲しみだけではなく、そこから復活の命へと与えてくださったその奇跡をも見せてくださいましたことを心より感謝いたします。どうぞ今日この式において、神様あなたの奇跡が私たちに起こされて、そして私たちの涙が、その涙が拭われ喜びへと変えられますように、神様どうぞ導いてください。この式の初めから終わりまでイエス様が、あなたが共にいてくださって、そして今日もこうしてあなたの奇跡を信じることができますように導いてください。私たちクリスチャンは決してこのお別れの式が悲しみだけではなく、やがて私たちをあなたのところに行って喜び希望へとつながっているこのことを今日も確認することができますように神様導いてください。このプログラムに当たっている一人一人がどうぞ神様心を込めてこの式を執り行うことができますように、この会を始めるにあたりこのお祈りを愛するイエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。Pagkikiyo anyay, TPC kung ewa kay kay say. Shkon lo konti kum lo kong sa kushi kay adiyong para sa na tong shkon na. Bye.
sago anda sora bungai jiwa dua go dua pai semua lebau kinsipe anda sora selang besi lebih laku tunai ci sundana akhirnya Tunggu dua kepai semua, ko niat besar, jin, ini, nanti besar. Tunggu dua kepai semua ko, lewat saya, kini kau ni melindungi dari Jepang mungkin tamu, nanti orang nak bisa ni yang temu, nanti jingkung jiu bisa ni yang temu, satu tunggu dasar, jigua, main, jangan tentai, ni soalnya nanti besar. 지구와 바우킨 시페 지루나 긴된 거강 지주 룰라죠 당수가 지주도 그래 근데 바우킨 시돈 군나에 내한테 프로그램을가 람 따다 그래 근데 거 미친아데나 내 가다에 브랜 내 군나샤한테 배 입시라네 내 군샤한테 이 슬라이드나 나이 kungo dua lepai somo ie ka bau kinsi kutun kung kong ya si kim kong sim li pan li ya limit nego kung sum ya sa si ka mu kwe ntwe de nga ma de ntwe ko kun hotu ba kim kong e sim li ya si be nai kungo dua lepai somo a bau kutun dua lepai somo man mo kinwang mok newton alo bung kran ungo utong ko malai wasai dua ungo sola ke tujan kodo konyena pisah lat raina kimi kusa sumchini masta liasni singai ai kimi kusa sumchimsani ungo kotong e shralapai sengdi ko dai sasna jongta jonglung pangsai ungo jong에 sam lokong shin kong lamut ai pang sinlum pangmu jongta sang mali pe kingmi chu sai li shil kong ning tha shin kong la sai tai pang japan majan tu mat ai majo jong lu matut lung sai kingmi chu sai li shi kru ning ko na sinlum bum suya jong ba tha sang kru ko na shin pang ai go kingmi chu sa nga shin ning tha Suya sampai rengai school living certificate examination pe kongla dusai kimi kusa mengasil kong ning tako sangshi matriculation sampai pe private kuna yang kumre e sang thai kongla sai kimi kusa mengasil kong ta yang kong e State Training College for Teachers Shra Tai Jong Tha Khong Ning Shin Ong La Sai Mum Sa Pha Chi Phe Ko Bohu Nangan Ye Taksu Bohu Nangan Ye Taktu Ko Shin Kham La Lom Yu Sai Mugam Kun Yu Ai Lam Ni Mungkan Machan Ten Tha Rinja Phen La Klo Lom Yu Sai Sinlum Bum Tu Pyata Amu Phe Mung Sang Lom Yu Sai Yang Marina, Kachin State Government Rungko E, Rungchire LDC, Pungli Pe, Shankalo, Yusai. Kimi Chukusa, Ngashi Kong Ningko Nago, Manmo Kingwang, Nalung, Tohu Yang Suya Lepan Sang Jong Tha, Jong Shra Pungli Pe, Kalo, Pangsai. Kimi Chukusa, Ngashi Melining Tha, Sedung, Skapa Jong, De, Lepan Sang Jong Up, Shra Ku, Totsai. Taipang, Kaitik De, Lepan sang jong up ku bai tot sai kete na yang na long to hu yang lepan sang jong de jong up ku bai tot wa sai kimi ku sa ngashi snit ning ko na kimi ku sa ku shi ngai ning leman go michina bi sub cycle party to deputy of school michina kha ne pinya o ku na michina mare ke mu kong ko na sega pa de lepan sang jong up ku kalang bai tot kum sai tai pang kimi ku sai ku shi kong ning ko na ku shi ku ning leman go wa chong lepan sang jong up
กโลไลวาไซคิมิจกุซาคุชิจคูนิงทาโกช่างรถอมูเกนเซนครุไมมิโจวาชองก็นามิจินามิวอัตกะตุงเกทดครุมไซเรนทดยังมิจินาปยาดาตาเปสตามงาจันคิวชรองไอครุมไซคิมิจกุซาสินชิลโกนิงสินชิมซุมนิงนมันเอมิจินาซัมวังติงดาลอกนิงโบลิจกครุมไซคิมิจกุซาสนิชิมลีนิงสนิชิมสันนิงนมันชงนาลังปีตุกองสีปรัตถะกเชนสติกกองซาอลงมุสองเพื่อวินเดตลาครุมไซคิมิจกุซาสนิชิมสันนิงสัชชินิงนมันมิวเนตมะวายามะตินเตคิมิจกุซาสัชชิลงไงสัชชิมสัตนมันไรจังปีเนตมะวายามะตินสุปีเนตมะวายามะตินสุทาเตนพริงตมะกอมตีมล้อมคูช่างล้อมกุมไพล้อมอยู่ไซมิจินาเจชินีอะกอมตีนิงโบลิเปมุงกุมไพไลวาไซนกุพุงทะช่างล้อมไอลำนกุมะคำลำทะตัดตุช่างล้อมนางว่าไอโกคิงมิจคูไซสนิชิมสันนิงโนเวลวาสตามบอนลุกนกุพุงโกกโลไอคิงวังกษาพงโกนาพังไอคูไรไซคิงวังมตังก็ตกดันคอมมิตี้จะพันเจ็บคอมมิตี้พอนก็ได้ตรากรามคอมมิตี้นี้ท่าช่างล้อมกุมไปอยู่ไซเคบีซีกษาพงนี้ท่าช่างล้อมนำอยู่ไซมิจนามเรพุงท่าตกดันคอมมิตี้นิงโบก็ได้ตรากรามคอมมิตี้นิงโบเรไอลิดนี้เพกุมไปสกุดล้อมอยู่ไซเปติละบุกาคารุพุงนิงโบลิดเพมุงกุนไปไลวาไซคิมิจกุซาจกุชิมสันนิงก็นาโกไซว่าจุมไลกาเปียงกะเลไอมกัมทานิงโบลิเพช่างล้มกุมไปไอโกคิงละข้องเอชิลข้องนิงดูคราไรไซทุงคิงลำสตาร์รูมานาววังจิงปอวุนปองทุงคิงพงกินโจทานิงโบสลังคูนิงพุมสลังคูช่างล้มไอโกคิงมิจกุไซจกุชิมซุมก็นาคิงละข้องชิมซุมนิงดูครากโลล้มอยู่ไซมุงมาซาลัมมีมิหลอกยูสนาหลอกสามวังหลอกจิงพอวังหลอกนิทามาซาลาปาตีเซลิตาคูช่างล้มนำอยู่ไซจิงคูเตียลัมคิงมิจกุไซมาชิมซุมนิงอิบรสตาชิมลียาชนีอุราดูวาลโตดูลุมเทดูจันสมลุกก็ยันอากิชาเลโทนังสินเพเรเรนมารันโนอาเลตะตะคุมรันลาไซคิงลูกของไอชิมสมนิงเอเบรชิมเรียชนีโกคริสตันติงคูเตครูชินิงพริงไซคูเรชราวชอาคำลายลำคิมิจกุซาจกุชิมลีนิงจิงทองสกาปะเอกโลไอสดุงกินราศาสนาสินชิมงานิงลุงเซงจูบลีป่วยสกรอมสัตเดมัดนับบัดคอคิมิจกุซาจกุชิมลีนิงตัวพุ่งยังเอกลอยโลกปุ่งจิงวังศาสนาสินชิมงานิงจูบลีป่วยก็แมทริคุเลชันสังชีชงองปรุมาสัตคูโจไอบุกานิงจาเดมัดนับบัดสูคิมิจกุซาคุชิครูนิงวาชงเอกลอยบุกาปุ่งเดมงาชินิงจูบลีป่วยก็จุมไลกาเทชวามควันบุกสกรอยคำลาไซมลีคิงคงนิงซิอุนบุกาคาลุพุงมลียังลกมเรเตคุณมงานิงจูบลีป่วยโกเจจูโดมาสัตเดมันนีสกรอคำลาไซมงาคิงคงไอชิมสมนิงทาจิงปอวินปองทุงคิงพุงกินโจก็นาโจสกรอยเลมัดเพมุงคำลาดูไซครูคิงลูกของไอชิมสมนิงทาคริสตันดิงคูเดียครูชินิงพริงเจจูสกอนกับคิวพีพงเพมุงมิชูกิชานีกโลชกรอยเพคำลาดูไซสนิคิมิจกุซากุชิมงานิงออดวัสตาชิมเลียชนีปาราไลลีเพปินครุมัดไอกระพูกนาวนี้แล้วไงดูว่าคุณก็สอบมุนเจจันชานุมสินะ
สินนาก็ปูสิงนันก็ปูได้ตัวบุญก็สองมุนก็เดี๋ยวนี้อันเจเราเร่งไงละไพ่นางบังเทจะเพราะว่าสละเยนะเพราะว่ากษาเร่งไงก็ชูนิมันเจนำจุบันก็เราเร่งไงกูเร่ละคงจันบุญก็นำตองงามใจกษาเทก็ชูนีหรือไงละไพ่สาวเซงกจีเกนทางามใจละคงละไพ่นางองละคุ้มสอบตองกิชานี้ละไงนางสันองละคงนางถวยองมซุ่มนางสันองมลีสาวจารีมซุ่มละไพ่ลุงจุนนองอสับซึมชิมงานิมทางาหัดใสมลีละไพ่สาวจาละละนำติงวินขอนตองกิชานี้นางถวยองสองเนี้ยสองคุณน้องนางสันโมสองคุณน้องเทนางสันโมก็ยาอินเดียก็จงลุงไงเร่ฉันเดี๋ยวฉันเดี๋ยวกจีงามมาได้เต็มแต่ฉันเดี๋ยวอินเดียก็ฉันคงบอกอินเดียก็จงลุงไงเต็มไหมมังงาละไพ่นางโบครูละไพ่นางกิพุ่งเต้ามรังปรางองพุ่งเต้ามรังปรางองมึงเลยว่าใส่เต็มแต่อันเดียวลูกพุ่งก็ชาพุ่งก็รอบเลยว่าใส่พุ่งเต้าสลังนั่นเองยังไงกิชานี้เสียงท่านองลูกองเสียงมุนองสนิทละไพ่เจ้าตูตั้งเบาหนังด้วยแต่นี่อันเดียวเราเร่งไงกิซีพิซีผู้พุ่งอ่ะนิ่งโบมกำลิดไถอับน้องคนไทยงาคุเร่กิชานี้นางนิ้วองสัตละไพ่นางชันละยะละตูในก็เนี่ยติงกูเดสกุเร่กิชานี้เจถวยสันเด็จุคูละไพ่นางไก่กะลาวซุงโยกิชานี้โยบอมละกองโยมโยซุงโยสอบชีละไพ่นางตอมกระเรงนอตอมเดี๋ยวว่าUSAก็ชินุชินดีงาคุเร่กิชานี้เกมุงลัดละกองเกปรังนันกิชานียงเรชีกิชูนีชิมสัตไรมาไอเลชิมสัตงวยถ่ายอันเดียวละไพ่นางตอมเจ็ดเกรงนอตองยังก็อันเดียวฉันเดียวหัวสังงามาได้พังปัดมีงวยถ่ายสังชาติไงเพชิงไงสปัดได้คุเร่คัมริงงวยสังชาติมาโนเพชสปัดได้เทเปมุงฉลองเล็ดกิชูนีชิมสัตนี่มุกุนันเด็กก็กาฉลองตาคุเร่กษานียงชีกชูนีชิมสัตไรมาไออันที่อยากจีกัวตัวหุ่นก็สองโมก็อยากมิจนาไม่มิดหลอกนานับงาซาคุณครูก็ชินุงายังคิงลูกของในชิมลีนิงเซติมบาลของยาก็นาคุมงวยมเปียวดินพังว่าไอโจซีคำลางายังคิงลูกของชิมลีเอาตัวปาคุณยาชนีชีสักสักชิมงานิงละบันพังละไงยาชนะเฮคิงครุชิมงาเต็นท่าสักอุกุกุนามาดูเยซูตาอิปโยมัดว่าใส่เร่กษีลาไม่ลำนี้ละไงจิงพอวันพงมิวชานียามาดูไรสกุดอับน้องไรว่าใส่ละข้องดิดเอาไงสุยามคำลำนี้เพะกางกะเทสกุดไรว่าใส่มาสู้นกุมกำช้ำลำนี้ท่ามิดล้อมคุมล้อมไรสกุดไรว่าใส่มลีขนมสมวัยมโนมนังกิจิกายงเพะเลเจนนะคะนี่เอชาสุนจิกาขนมสมเจไอมังงาจากุมพรลำนี้ทักไรติมสติสกาเทตุกคราไรเวออนกโลเจไอเรครูนิงรินต่อจันเทกชูกชานีเพมุงไรโซรามิกลูบายเทเวสนุมลำตุนปอมกาวายจีจุงตุจิงไข่ว่าเด็กก็อันเดียสาจีกัวอ่ะระเบิดกินชีกระตุ้นไปงานแล้วอันเดียกจีกัวระเบิดกินชีเพสุนทรมัดไว้ก็ครีเรงไงสนามวิชิลยาลาบุเพเกจีตุมใส่เลยเนกเดินท่าลักษณะคนคุณไหนคุณคุดุมตามชานีมากินจึงคุณนี้คุณไหน
ใส่ว่ามาคอนเทชก่อนนะคิดเต็นเร่มาคอนชิยังกจีมีอินเดพามาโจใส่ว่ามาคอนเพมคอนไหนเวลาเพกจีมีส่วนสันนันตันมีอยู่คืออันเจมีระบอกกิชีก็อันเจยองค่ะน่าเจมดว่าเซเทเมนอันเจสุราคุงกายกจีกว่าก็ชีอินเดใส่ว่าจุดไหนก็ยันให้ก็หนึ่งโปกุนาชีบุอันเลยว่าใส่เดทาชังกันไหนชีมาดูยิสุก็ยิบยอมมัดว่านะชงชีคุณนายพากันสกัมมาได้เรติมงได้ใส่ว่าค่ะชาชีสกัมมาด้วยงาเพื่อที่นี่กุศลชานี่คุณนาโกอันเจกจีกว่าเพื่อสกราวจะอายคุณนายใส่ว่าบุคคลเพื่อที่นี่บุคคลเล็กจีกว่าเพื่อสกราวจะอายลำโลนาคุณเร่เดมโจอยากคิดถึงใจคุณคุตุมตามชานี่ไม่คิดที่คุณมาครับเพื่อคุณก็เล็กสุดที่ไหนเนาะ
ngôn nhẹ lưu rồi na anh chị chỉ qua cái age con chỉ còn một vài còn cũng chúng ta sang trên chỗ nhiều hợp cái chuyện chúng sẽ để khi trên ta có anh chị tự nhiên khi không khăng ai còn cũng chúng ta sang trên cái chuyệnนี้tự nhiên thì chúng sang nhiều ngắm chú không sức đểคุณอาคิวเสียlàm thế anh chị sẽ ra cùng cái ra Reverend Kangcha chú sangคุณai anh chị biết khi vừa là nằm chú cùng cái shop để sửa trên này cũng 동신강제 근습나 안테페 판다레 판다의 신이고나니 테리니 닐라나 유마가가 어렘가테 등타가타 고것고시는 도 사크파나 사크롱나무도 매빈사니요 베릴라테 그래심사 무이교시라 무아이 숨치는 무문간타ในงานมาดูเจ้าครั้งใดมาดูเยซูคริสต์ประสานเกี่ยวว่าจีจูเพชิกอนไอแต่นี้อันเช่อมิวชานีกระไรว่าละตาลาอมิวแต่รู้ว่ามันจบกูไอกระไรสังว่าแค่พันธามาดูทานิธานะสักมาดูกูกำช้ำมันเนื้อมันนัดดูเอ็มจ่อไรกับบุมิติกายโลว่ามีนึกสังฐานิฐานะมอพาเจจูพุงชิงกังอารมณ์แสดงเทเพ่งสุกนาอาทุมเงากาโลไรไว้ตนาดีไรสมสายจีจูวันนี้นันคำลายจะรับวันชาและวันชนะเดเจดีบีซีโนบุจอทีโนชิระไว้ว่าโซระไอสตังชากบาเรนะเวลาครุ่มไหมตัวเล็กไปสอบโมเดลเซนนะอันเดียจอมพงเดลงุนจอมลาเลไรงาไกโลเกรซังว่าสตังชากบาเพว่านังไกรโซระไอเพอันเดียเอกไออันเดียดุมดามชานีโซระมึงงวยใหญ่ทับเรซังโกโซระวายเรจิมงชิงกิมชาลีเรกังกายมจ่อติงทากาทายชุมชีชุมชาบันกัดดูครางานาเราทงเราเดเราลุเราชามณีชกาสุนทรท่าเราคมราสาเรนิวางามไงดุมดามชานียมตูโกชิงรันปราชามูนางามใจแรงไงว่ามาใส่สดางชากบาจมก็มาดูและจังได้ไรสมศักดิ์มีตัวชราเดชไรใส่ว่าสิ่งที่ไม่ใช่นี่เจไรก็ไอ้มาจ่อยนเชนายมีกจีเกรนายเนี่ยมีปุยเทเรียเตียนโตไรไงไรที่มึงเกรสังเอนางอาศักดิ์คุไมเกรสังเรอันนี้สิ่งที่ไม่ใช่สตาร์ทพามึงกรุมด้วยสิรันจุปราญญาลูมึงอันที่ทับพาสังงาเกรสังว่าคนงามงายดุมดำชานินรุมิโตจีบวยเทเอชุมชีชุมชาพันกัดโลเพสลันจิปรานจีจูงกุนโกโจยามิกาว่าก็จูพีไอว่าเกรซังเอตัวโซโมโกอันนี้จิมพงมจีนากาเดงไงมาลองไงแรงไงชิเพอินเจกแรงไงอายุพี่ไงมาดูมกำกุนวานีเทจิมพงปคันตุกุมกุนโจอะกษัตริย์พงนิทะลังเทลังเราชาเรียกราวนามิดุมชิงรันมัวโกที่มีจุกุสาจุกุชิมลีนิงมิจินาเบทลาบุกาพงก็คีบีเซียกษาพงกว่าพงไอแกนอันเดียศาสนากจีกว่าคราว่าใครดาเทนิงรุมนิงโตดูไอจะพงทับดูว่าสมองใครรักจีรักบาทก็มันเละอันนี้เป็นโดจาวเละอันนี้เป็นคลุมลาเละเรมัดว่าพี่แต่นี้เดชราโกนาชิงรันปราหมู่ไอแต่โอ้ชีจ
จึงบอกมุกาลูกมุชานี่เพโดเจ้าลำตัดจิตุมุกาเดอังวาเซกูเจนาไซจิคุชิมุกาหนึ่งทักชีเดพิจนามจิมาเซงูเพเจนาเดไว้มนุษย์นั้นสิดังชาเรเซโลหนึ่งโบหนึ่งดอกจามันว่าเรเซโลอเมริกานี่เพโซระไอทุ่งเข้มมากากุมลาในเพชรโรเวไกรหนึ่งตัวหนึ่งดอกหนึ่งโบหนึ่งดอกเพอันที่เพชรโจเอ็มโจอันเดียวมุงเกรกบัวขึ้นดุมดูเร่ดุมตามชานี่มุงงามนี่มุงอารมณ์ว่ามีอลูนั่นก็เร่ไอ้เกรสังว่าแต่เดี๋ยวมุจโอ้ยาเวลาครุ่งแม่ชิดังชากบ้าตัวสมอเทเซงนาก็อันเดียพาส่วนนั้นลำงายาดองงามไงกูเอเพเกรสังสลายสปรันมุงก็โจยามิประตูประชังดุมเทยักขักแก่เจนยูโรปีมีเพียวดินทับมันนิชการเรื่องนี้เป็นชิงรันปรายุบมังชิงรันจนมุงอาเรนาเสดโอว่ามันสันดุมลารีมุงกุนก็ชิรันเป็นที่จุดพิญญามิกะเกรซังก็อันเดียจุดพิงอากาศเรโดมาดูชิงนะเรานายงามง่ายดุมตามชาชูชามดุมรานีเลนี้เจเลนี้เกรซังว่าที่จุมังทัดนี่เรียกกำช้ำใหม่ก็จีกว่าอรูอรักมาตูมรานีแต่งาดูเทเจจูทักกลูกบ่าวนะของจูอมจ่อเจจูไม่เร่ว่าอยากพูดกับน้องนี่ท่านะจัวสมุนเนี่ยก็เราชาที่เรามันต่อก็ฉันของนั่นก็เราชาเรียกเจน่าด้วยว่าจะทำกันนะจันนางตัวมุงมาดูเจจูเทแรงง่ายว่ายามตุนางามง่ายไปชูชานี่มาดูเกรซังก็อันเดียกิพิงอากาศเร่ว่าเกรซันนั้นขับล้านะชิมานยามิโลว่าแล้วเพย์นาองตุคุมเจ้าตรงเทไม่ยอดถึงก็เจนายถึงรองถึงความรู้ว่าสาวงานชูชาชีจังชานิมเรมลีทุกคำลายนังจันมุนังถวยองนังสันองเทก็จะลีดีแรงงามใหม่แต่ทางการนะสร้างแล้วไปเราจะละเทนำที่วินนี่เพะเกรซังว่านะไม่ยอดถึงก็เดียนะชูชามดูมรานี่เพะโจใหญ่ชูชานี่ท่านะนางถวยองสมยัดสองคนองสองคนน้องนางสันโมนี่ยาอันยาก็เองปฏิชุนง่ายเด้แต่ทางการนะว่าเกรซังว่ามาจุดนาสร้างแล้วไปดังที่เทเมื่อนั้นพระองค์เพ่งเรือสังวานะไม่ยอมถึงโกคริสต์บุตรผู้เดียนะชูชานิท่าเซนสันองเซนมุงองโจยามโจไปกับบุเจจูโจไม่เชื่อหน้าอย่างนี้ที่เก็บวิสิก็ดูมันกำลังดิทัศน์สามดาวคุ้มไหมสำนักไปตัวตู้เทดังด้วยฉันก็เพ่งเรือสังวานะชีดังชานิโจงานได้นางนูองเรียกว่าจีจูเทดูว่ามาจุดนาแล้วไปนางฉันเรียกว่าบูเทไม่ยอมถึงโกคริสต์คนนี้บูเทนะเจคริสต์นั่นไปคำลาลูกเสกดูว่าไงเจจูถึงไงเชื่อนะไปนางไก่เราต้องยอมเทไม่ยอมถึงโกเดนะแต่นี่ยบอมยมโยยสาวงานะดูว่าสาวเสกเฮ้ยว่าเกรซังเอแต่พนังตองเทเกรงนตองโตด้วยเสียงบอกงาเรื่อยชิงเงินชูชามตุ้มมันนี่คำลาลุใส่มุนจัดกำนันคำดิ่งงานะคำลาลุเสียงจบไรกับบัวชิงไรชูชานี่มากครับมาเรชีตุกชูนี่มากครับมาเรชีมสัตตุกระดิ่งน่ายังชูมิชีบางประตูครับงาปลาวานะอมิวรูรัตนิวาไรใส่อันเดียวมองว่ามิวมิชานี่อารมณ์ดังเพะชิโปรอมุงไรใส่กระไรก็สักว่าสักครงงานมุงเพะสักเสียข้ามันมุงไรใส่โลแต่นี่มุจโกแต่นี่ได้ชุมชีมุชุมชาดูมรานี่ดูจูพีไอได้นี่ได้ตัวนั้นนะที่นั่งก็ว่าก็จีเจเสียงไงเฮ้ยพังชุ่มกลัวไรมันกับอมูได้ชราก็นี่เลยที่มุงมิดุมเละนึกว่าผมชานี่เพะได้รำวูดีโซชิกานะได้จูพีผมเพะกลัวเจจูว่ามุจโ
그는 그와 지구의 패권의 장막과 두 제주 구름신도에 소라비 무두네 제주 운디야 그죠? 근데니고 대니 대나거나 제주 난두 운리 난두래나 소내고 두 운리는 운단 루무가 주피야 주샤니 파지시니 결로 나리아이 딩타가 차이 파지모누니 가이 대화루무가 파지모누니 대나이 람시고 타이 밑방송루 로사와 람시고 타이 제주 운디 핑 밑사와 람니 마크라고 잔봉딩아 신강송 강레나 밑에 람시고 타이 프랑레나 그루가 사와루와 묘아루브라니 대무가 그래서 유피야에 무려 뭔가다 소네 그래서 백감 샤만이 묘루라 뚱라니고 딩타가다 그바와나레 마테메 근데 묘루라니 페이 막감 샤마 능보능라 로로 내고나 싶어야미 묘베 원나 능보능라 그자로로 내고나 싶어야미 파지무노로 내고나 싶어야미 못고 아삭로 신을 누르카 아삭롱나이 제대 크리스천 군은 군이 개대다 나무가 매도 수수 제주운디 핑나이 머샤로로 그럼시도 감족로리 되나 제주 줘야미 루수가 뭔가 매나이 자금토로로 아랑가바테 봉리가바페 무두루에 묘로 라니시대가 제주 태운리대 대니니 나지 큰소나 심마냐미가로 그래서 거 주피에 과이 시간아 영고 내 진den타이 뭔가 싫어한 것다 전가나 나 묘루라니 랭아 때문에 그라시라고 나의 때문에 예수 그리스도의 로샤레나 dumdum테테 문인시가 피다 무뜻 카이레나이 라람고 타이 무샤로로페 본바르와디 대누가 제주테 운린테 디펜스다 시마냐미가로 와그레사도 UPI 그지고와 인데팅타문간가 아사크롱하덴타이 감라루에 시크로시아람 로로 루에 케므렌 인데 시크로시아 감라루에 인데람니고 그슈그샤 춤시 슈샤 반프라담두 제주 제주 징카가바 포에람 타이완누가 오나 시크로시아 감라람니 마크라타모 제주 운디 빙무가 그래상고 안테 아주어라 피야마가 아이로 머두에 따라데 내게는 타이 네, 마감북니 타이 사그룸 신동아니 소라비 무둔데 내샤고 둥레디 샹롬나니 마콘코네 코나 샹롬나니 띵양 코나 샹롬나니 요 페무 남두 그래상과 코나 급습 물표 구그라이 신김샤니 인당되루에 제주대 디펜스나 시마냐미가 뭐나 와이 안테 디피나라미 로로루가이 레짐 금속그라 안테 인당피가이 피해랍니 마 가타움도 다 제주핑 가강나 남나이 아니에 그지구와 두어서 못해 생하는 거 뭐도 아니에 그노고에 배치란 집안 군고 난 제주 가면자 오늘 누가 군와이 문니조나 조샤무 좀라니 마 가타이 레와 세 아텐도 다니주카 그래 인캄라 유에 그래 상와거나 마오파 그바티가 심한지주 아둠 샤레디 다니거나 니는 감나루랬지 딩타가타이 금금습습 그두고바 군판 제주운디 핑봉링 간가와루에 암요루 락슈샴 둠라니 따이와루 누가로 무나 게라강나무도 예수 그리스도와 미닝상타 주피가 한나무도 사무도 와그레상에 아멘. 타고 무트나 아직 지구와 무tumra 이랭아이 그슈니 쿠나이 그 지구와 베시크라와이 쿠나이 락산 콘티 스코나 키텐디로
Kushuni Kashani Yom Abdu Lamwani Shombaja Te Kasigajani Robe Amda Yasai Atia Jira Zongmupe Kushuni Yom Ablai Wakon Mudete Strong Yungai
จีหัวไปมุคุณเซนเตสครามดวายกชุนยองอาเจใครสังมาเราหน้าที่จุกมาดูค่ะเด็กคิดถึงคนนั้นก็อันเชสลันสปรมุงกาเพคำนั้นคิดถึงเด็กมุงกาเพอันเชลาชูบุกาพุงะพุงวากบาริงไงอันเชสระมุงกายกจีกว่าพุงสระกบาลโชคุณพุงคุณไหนจนสุนคุณจดไหนอันเชนุกว่ากจีกว่าสระกบาลสอดจินนี่นะโซระคุณกากิงไงอันเด็กABCคุณนาดนันเด็กชุบชามตุมรานิยองโซระยี่ชิกราเวชิงไงจิงไข่กัวคุณก็สมมัวมีตุมของทับลองดูเร็กสังลองชมเนี่ยมันจนลองไม่ลองดูกูเร่มึงไงเด็กกูคำลากูเร่คำจอยงาสุดเลยไงมานี่นั่งเด็กสาวนาสุดเลยก็ปัดมาซุ่มชาสนามุนารีแล้วจังคุณนั่งไงเนี่ยจังคุณลูกของถาวรนะมัวนาอูจังยาหลังสินว่าเด็กกูมัวนาเรื่องนะสุดท้ายคำจอยงาไงคุณดีคุณมังงาจังทุกมีนิ้วตัวเลยเสียเดียนงาหมดเสียมาเทบุกาพุงะพุงเวราเวลาทุนละกษาอันเดียกษาเรงจอกทานนุ่งชิมตุกคูเดียนาเรนะก็ว่ามึงน่าสนใจเลยเสียเดียนก็เราองดีเรสเลโมอันเดียกว่าลูกกองสาอยากเดลังพามีอะไรอีสาธุน้ำมันนะมีคุณตากุเรงแล้วยังเหตุบุงลีเชคุณงานมันดูดักคุณลูกข้องมันดูดักเลิกเรามาจากไหนไปส่วนอยู่จากใครอยู่มาจากคุณมางานยินหลวงคุณมางานหลวงมาจากไหนคุณมางานอะไรนะใครสั่งแค่คุณนะบุญยินดูชุ่มแน่นเดี๋ยวก่อนน้อยร้องหมกงาคุณนางให้ได้กูขำได้หมดลำเป็นอีกคุณอยู่เร่ช่างเรนนะยานาบัดก่อนว่าไงคือสังขวัญอ่ะกูว่าเนี่ยกูเร่งมาเนี่ยไม่ชมสมัครจากขวัญอ่ะเราแต่กูตัวปรักเสียงฉันนี่ก็เชียร์รำคลิปมาที่ชิงให้ใครสอนให้ดูสกูมยังกูก็เลยชิมไม่ชิมูเต็นทันตาบอดสาริข้าน้ำอาคิวนอพีชหมดมันนะสิไงใครสอนไอ้ยังไงข้าได้กูเลยเรื่องอะไรเป็นเชื่อได้จังก็ยาของบุญเดียวเลยมันนั่งไงจังแต่ก็ไงใครนอนร้องอยู่ที่แต่ก็คำดูมันกูเรศหมดเลยงั้นเรศยาแต่น่าเด็ดแต่ตัววุ้งก็สมมติยันอยู่ละไพ่ได้นะละไพ่นี่ถ้าลุงจุนก็มาดูอะไรไงทิ้งจุละไพ่มันไอร้องทิ้งชาร้องมิวเลยอันนี้ก็ยังน่าสนใจลุงจุนอะไรนะที่ลุงจุนละไพ่แต่ก็วุ้งว่าครั้งแรกเดี๋ยวมาครับลุงจุนอะไรนะมันโน้มมันหนาเลยชื่อราชการนี่ไอ้มาลุงจุนไพ่เป็นน่าเรียไม่ว่าสมมติเราก็นับครุ่มนาชีก็ได้เรียกโมเพช่องนั้นเด็กโดดเจก็ไงมันสัตชีสนิทเนียงไว้บอกก็กลัวอันเดียพุ่งชัวร์ของก็นาเราชูพุ่งบุกชาของห้องอ่ะเกบีซีมูมาดูเรื่องสไตล์ก็ดัดเรียกว่าน้ำมาจังฮาร์ดเดียมงามเจเตียมเรื่องเสียงมือจังพังซุ่มก็ได้ด้วยก็เกบีซีก็อีสีเท่าเป็นวางมีน้ำเรื่องดีเลยท่าได้ละไงยังสุลองดัดเองนะครับว่าตุลุน้ำแล้วตัวมุมมันทุกเรื่องเจนท่า
เดี๋ยวเฉลยเยอะอันเดียสมุนกันวางกษาคุณนะนั่นล้อมเรียกว่านะมันจะชิสนิกนิ่งก็นะ KBC ตัวดับก็ช่างล้อมเลยนะที่นำพันเจสุนที่มันนางยิสุเนี่ยขันไม่ดับแต่นะเลยยี่เท่าขันล้อมไม่ทันเลยแต่คุณน่าต้องว่าคิงลูกข้องรู้นิ่งดูครับมามีคุณเรื่องหรือมามีคุณล้อมเลยนะอีแต่คุณล้อมมันมาเอชิงเรียนแต่ถ้ายากระชิงงงไงเจ๊ไอ้เดี๋ยวกษาพองก็เรียนสุดเลยก็ตัวสมอเคร่งเรื่องรถชิคาไปอันเดียวก็ชิคามอยู่ที่มันขับกระราก็มันเจ๊งาก็มันเจ๊ชิคาชีก็ไปที่แล้วก็ยังเรียกว่าน่าชีก็เล็กยันเรื่องกระราก็ยังไล่ชิคาเรียกว่าเรื่องได้ดูวันเดียวว่าเคตูมหกมาขายเราสมรามาขายสมรากระราคันเชื่อมีน้องมีคิดว่าคันกระโดดว่าได้งามไงได้เพ่ไงได้คุณอาชีพเพ่รักอดกระโดดแต่คุณมาทันติดคนนั้นชิบเลยเรื่องนั้นชีลมาไม่ใช่มาจังชีก็มาขายบุญดีแล้วไงนี่เพ่มาจังไง very detail เด็กคุณอามุชีส่วนเด็กคุณอาก็มีก็ชีก็มุขรุ่มตุกยันเด็กก็เลยตัวค่ะเรื่องจากประตาก็ชีพรังจีให้น้องเรนน่ะเต็มก็อยู่แต่ก็สาวเรนเซ่ข้าเด็กอุ้มดูลุงข้าเนี่ยมุกลัวอยู่เซ่อันเดียพี่น้องจงให้ลุงน้อยเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวก็ชินสติกเขาแม่นั่นลี่ยังกุมก็เลยเด็กก็มุกลัวจงสุราก็จงมุกไก่เทปกันนั่นลงว่าชงขันนั่งสกัดก็รำกุมก็นี่งานนาชีมุกรุ่มตุกเนี่ยคุณนาชีมุขรบดุมันสุดงานเนื้อดำหัวบุแต่คุณนาชีแต่น้ำมุกษาในเซตต่างในงานเด็กตัวอยู่แต่ก็สมชาสุเชลิตมันกับคุณน้ำมุกรำสารีมุกชิมมากครับเชี่ยกูเองเดิมโจเกบีซีก็ชิกาลูมันก็ชิมุขรบดุล้อล้วนโจเด็กคุณนาชีชิกาลูเองแรงง่ายคนน่ะเด็กคุณนาดูชิงนะพระก็จะบอกอ๋อดูว่าสมมติมันเด็กคนนั้นเจ้าแล้วยังไงพังโดดท่าก็อันเดียร์ละชูนี่เทียมว่าปัดเด็ดว่าเลยนะว่าเลยแล้วจังก็ขันนั่งนั้นเดียนั่งจะปันเดียงาหมู่ข้าเดียจังก็ขาพามีอะไรเป็นครูเดียน่าจะดูว่าจังก็งาจังก็นุ่มซาพี่เฉลยก็นั่งตัวเป็นหนูยันกูว่าแล้วข้องยันน่ะยี่สาดูเลยนะสุดเลยเหี้ยสอบมือชิเจนกันเดี๋ยวจังว่ายาอันเดียวเลยทัวเนี่ยตามมานี่ก่อนแต่ละไพ่สีกากานี่ย่อมกว่าอันเดียวตามมานี่สีกากาเลยคุ้มลูกไพ่เดี๋ยวพุ่งกันลูกไพ่นี้จังก็มาหยุดนี่ไปเองเด้แรงงานเดี๋ยวเจ้าก็งานตามมาแต่กูเรียกมึงเลยจังคือทนนุ่มไปลาตาเลยจังก็โอ้เราclose pin mat wa alam dia cinta ni ngan dia mure modern dia som cha na ya shuwe ko shi shurat ngajang ko num na ne de ko stum to na an de sura ne som cha de ko le su na chin da ne ha ya ko ngai lo ka se num nan mo nga ko shi short ko lo le jam ke de ko na re bi ko ni che baจริงเรื่องนั้นอ่ะนั่งเดี๋ยวผมพระก็จะป้อนชาเสร็จกูมาก็กระชิ่งหาพี่ว่าสิเนี่ยนั่นเดนเรียนมุกอะไรนี่เรียนได้สักเดนนี่ยังไงครับยิ่งเรียนอันเดียวเป็นกูว่าจีกูว่าตัวจงมอเดนนี่ชีมนุษย์ด้านในลำอาจารย์สุการโลกเดียมตามมาจริงไอ้เจ้าเชี่ยสักครึ่งลำกระโดดมากับมึงดีคุณนะอันเจอยู่ละอันยังมาดูเจคำละนานยังมาดูมนุษย์เจฉดันนานยังมาดูแต่ก็เลยน้อโลชิครึ่งทองครึ่งทองพันดาอย่าจุ่มเลยกาโลพันดาชิโลอัตตาใส่เริ่มจะได้ยังไงล่ะสุดๆเนี่ยชาสักครึ่งลำท่าก็กระราก็มนุษย์ด้านใน
มวยเพเชียละตาลานนะได้เพมนูเจสดันจังก็ได้ว่าสักตุงลำก็ชีใครชีมนูดานสักตุงลำเดียอีเวลูเด็ดสวัสดิ์เว้ยเริ่มจุดเด่นนะเดี๋ยวอันเดียยองตามชาลีหังกานั่นเดียวชุดเด่นอันเดียวดูว่าสมอเรกซังมันจัดชิมงานดูคราสักตุงชุมเนี่ยเลยตัวละมันท่าเอกันโลอังกันโลกิงกันโลไม่ไอ้ลำนี้อีมาดุนอังมาดุนไม่ลำนี้สุนทันตาไม่ลำนี้มาครับเพื่อชีนี่มันก็รู้ช่างกายะเดี๋ยวนี้อันเดียอามิวนปองชันยี่เพื่อมูกาอามิวคุณนาเกรสังโจได้ทักยะใส่ว่าลงมาลองวัวลงมาเลยชิกลงมาหนึ่งหนาอันเดียทักยะใส่ว่าแล้วก็ชุมแรกายเรียกว่าชิลโดโลเต็นโจเลยว่าใส่ยังงานเก็บบิสินโบก็โลเต็นท่าหมอช่างเนี่ยชุมแรกาได้เรียนรู้ล่ามันนาจีจุชก่อนเนี่ยก็มาล้อมใส่การนอร์เวย์สมัยก็เรียนสุดเลยลองวัวน้ำโน้ตล้อมใส่เต็นเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งเรียนล้อมด้วยเดี๋ยวก็มันชีเดี๋ยวนี้อันเดียเป้วิชาเรื่องอะไรสักครู่ไงลำทักไงไงก็ฮับวอยาดงยุนเดไปวุ้งก็ดูว่าสมอเรียนมาเทียมเรียนชิมก็เลยเทียมไหมไอ้เจ้าฮับวเนี่ยเรียนงูนะเดี๋ยวคุณนำมาชามาชาเรื่องไงเนี่ยมันนูก็ที่นำมาเรียนฮับวเรียนมันเป็นเชี่ยยี่ที่นำอาศักครู่ไงลำมาเรียนจูมเทียที่นำเรียนฮับวเป็นเชี่ยตัวสมอเดินงูเชี่ยอันเทียบแบบตัวนั้นใส่มนุษย์ดันเนี่ยคิดไม่ได้ชีลูกคิดไม่ได้แบบนี้ก็ยังเรียนนะลองตัวจบแล้วว่าเสร็จอีกเด็กเห็นยังไงคุณน้ำว่าสมมติเราโอ้ไงยันเดลันเดียนเดมีก็ชีกระกระคุเรื่องมาเก็บดิสิโดแต่ก็มีจินตนาการคุณน้าช่างร้องหลังว่าเฉยที่มีชีกระคุกลงไปเลยโอ้เนี่ยตุ้มแกล้งกุลลาชันโอ้เด็กคุเรื่องขามันนั่นเลยเย่ชิคราจะคุ้มไม่ลำนี่มิชางูอันเรเบะชิครางูอันนี้ไงชิครามีโลกมันนะขันกีฬาอะไรหนาแบบนี้ที่เรามาการบุ้งดีมาการบุ้งดีแค่สักคุ้มลำแค่ขันอะไรจังแค่ไงชิครามีมันสุดแค่โอ้ชิคราหน้าเชี่ยลำมาคุ้มงานนะยันเด็กก็ยิ่งเอ็นเดนี่ก็อันเด็กสุขสันต์ยิ่งดูโอ้อันเด็กสักคุ้มลำทักมิชายองอันดูน้องก็พุ่งยองอันดูฮับว่าทีนี้ไม่มิชาเนี่ยมันสิ่งตอนน่ะเรื่องก็กระโดดนะฮับว่ากระโดดใส่นี่หน่อยเอ็นเรื่องนั้นเด็กดูว่าสมอเชียสักครั้งละมาอีนี่กับผมไมสตูมชิโร่โลกเพลงเด็กก็แต่เนี่ยอันเด็กนั้นเด็กสุขสันต์ตุ้มร้านยังตุ้มบุญดูแลนะอีแต่คุณน่ากระโดดตาใส่มันเด็กคุณส่วนไม่อยู่เรื่อยก็มันการมีเดียยากแต่หน้าเด็กดูว่าสมอน้ำนิ่งเลยสักการมีเดียก็นั่งไงนั่งเทียงกอบวนนั่งดูว่าสมว่าแล้วนั่งก็การน่าเจ็บที่มีนั่งนั่งด้วยขันอากูว่าแต่ก็ฟังหน่อยดูว่าเต้าบ้านของคำหักฉันเรื่อยชีก็แต่อันเดียช่องเนี่ยอันเดียเนี่ยมุ่งช่างโดนดูนะเรียนสุดเลยก็อันเดีย KTC ง่ายก็ก็เชนเทรดดิ้งคอมพานียี่แต่ช่องก็ดิฉันนั้นมันมองกราฟอันเดียแล้วชูก็ได้พอแต่ก็ชีแต่ก็ฮับก็มาตั้งบ้านพอก็นะแต่ก็ยี่กังกัดนะกูอันเดียแล้วชูพุ่งแบบไกลโซลาร์เท่ยังไงเท่สนิชิมจันนิงก็น่าชิจิงดูก็น่าว่านั่งไงเท่ละตาถึงดูจันชิมลีเมสตาท่าเป็นอะไรยี่ชิอิมนาชิมพาราไลซ์เป็นนั่งดูว่าสมมติชิมพาราไลซ์เป็นมันน่าเรียชิเทียบไงกันเชียมีจุดสันนี่เชียบุงลีก็โดนลับทักแต่ว่าหมดมากครับเมียนั่นดีจังป้าก็พอปันเชียอันเดียคุณทิ้งก็โดนมากครับชีก็ banking system ครับอันเดียก็การเงินเจนน่ะนะได้น่าก็กดดันเนี่ยยังไงช่วยใจเต็มกันโอ้อันเดียว่ามาดังเดีย banking system มากครับคุณพอต้าวันต้นมากครับอย่างนี้ก็เดียลุงก็เดีย
แต่สุดแล้วก็อันเดียละชุเนี่ยรู้ว่าเดี๋ยวตั้งบัดนี้เรื่องเดี๋ยวรู้ตั้งรับสมชิลข้องรถเด็กสมชิสเนี่ยมันลีชิวงอ่ะได้รับเลยว่านะชีคันจะไว้พังไงเมื่อไหร่คุณพอได้งาบยาเนี่ยน้องอ่ะเลยชีรวยตัวคันตั้งที่งาบได้งาบยาเสียยาเลยแล้วจังชีเขาบอกที่ตั้งแต่เชื่อกันตัวนะฮะแต่ก็งาบยาเลยจังกระเดียเลยจังมันเด็กก็กระเดียเรียกว่าชีมากขนาดเชื่อเลยแต่ก็สีได้จังไงเรื่องเดียจังกระราคุณพวกเดียเรียกมันเนี่ยกระเรียกนายชินะมาที่การสุดเนี่ยโอ้ไงเมื่อวานคุณนายเต็มถ่ายกำกินไงนางอันเดียกูพูดรับบาสอนี่แต่ดูวันของคำนี้ว่าชูพุงเพะนี่ไงกอดกับไอ้ตาลำถ่ายขันเดียเล่นปวดก็นี่ไงนะเว้ยดิแต่สมชาพุงก็จะว่าสอระนี่เท่านั้นพุงเพะจะคุณพอสมอย่างนี้ชิมเรียมันการนี้เด้นั่งต่อตัวคนนั้นมิซาลำนั่งได้รับเจียนเจียนนั่นนั่งมูดิมูอยู่นั่งอ่ะเนี่ยชิมเรียสมอยู่กับเด็กนั่งไงนี่เลยนั่งมันกาเด็กนั่งต่อตัวมันกาเด็กนั่งชิมเรียนั่งเดินมันกาเด็กนั่งชิมเรียก็ชุกช่างตุ้มรังเดิมโจแต่นั่งเด็กบอกยิ่งเรียกหนูบัวนี่ให้จ่อยามจ่อนั่นเด็กบอกเจ้าชู้ก่อนนะได้พึ่งดาครับครับเวลาพึ่งได้นั่งนั้นเทียนจุกกำลังที่แป้งบุญทับยิ่งนั่นเลยยี่ช่วยบอกอันนี้ก็มาแล้วคุณเรื่องกระดาษก็ที่เรื่องก็เดี๋ยวนี้ตั้งดูช้าอย่างไรเสร็จแต่กูจะมิดน้ำอยู่นั่นเทียบคุณนุกวันโตกินเรียอันยูชาติงเด็กเสียงไงล่ะนกก็พงเด็กเสียงไงล่ะที่นั่งอันยูรู้ใส่เด็กเสียงไงล่ะนี่เพื่อที่นั่งบุ้งมีเด็กเสียงไงกระดาษกังก็ฉันกระเด็นนักบุญพยายม้วนเด็กก็อันเดียก็สุขชาติมตัวโอ้แต่ยังเรียกคำอีกุลานังตัวได้ไงมันนะยันได้ลำจบเรื่องก็เรื่องสักก็เดินหน้าเด็กยังเครื่องมือละมังนอกนะจังบ่เดินมากับมึงไม่ก็หลุดนะเสียเช่นยังไงเดินหน้าเด็กเลยที่เสียละมันชาเนี่ยจุ่มซาปุนาฉันเทียนหนุ่มโบนึงละโง่เช่สิมัดไว้ด้วยกระราคุกระโดดมั่วหลังแพ่งจีมีกระรันจับอยู่เรื่อยราชฟังรายการดอกบาสมชิมลีคือจีลังไงก่อนนะมัดสัตตุคราเพทีมีไว้แต่พังโมเชโกโมปะปานาสาวันทอมเยรโคเทตัวตับนาเนบูบุมาอิสกากองปุงดิงเด็กบุไว้ชลอยอยู่ข้อว่าชีเพกิเลนมงติ้งเทดานดูครับนัทบดีกันวางติ้งเทเอพรินมานาเชยูดามงมีเทสันชุมไมนามุกราดูครับดึงดามงเทโซระมเรดูครับนำทันพุนมเรงวยเยรโคมเรเดนายโคคำเทปานีเพดุนดามิไอชลอยยูโฮวาโกอับราฮัมอิสักยาคูเทเพตะกัมนาอมิวมตูนีเพจวนางงดัดใต้มุงดันโกได้ไรง่ายนามีเทนันมูดาลูไออาคังไงโจยไอไรที่มุงรับสาลูนันไรมุนนาโมเชเพสุนไอชิงไรยูโฮวาสุเนเทมเรนยูโฮวาชมุนกษาโมเชโกโมบะมุงนาชราไดยังเอสิมาไอชีเปเบ็ดปูรามเรเทตัวตับนาโมบะมุงนาครอทะมกเอมยังนุ่งไอไรที่มงแต่นี้ดูครับโมเชลุกว่าเพกระไดเจียไอโมเชก็สีวายชลอยอาศักดิ์สายคุณนิมดูใส่เชื่อมีกระไรมัมเชื่อกุนอาสามงกระไรย่อมดูไออิเจลักชุชานิโกโมเชเพดุมนาโมบะไปถอยสุมชียะครับโมครับหน่อยแรงงานไอชิงไรโมเชมาดูชรุงชียอดครับโมไว้ถอยก็ทุ่มมัดใส่นี่เชละยุมชานิเพะมายามประกอบนะขานันมุงเด็ดดูข่าวเวลอ่อนว่า
ขนาดมันดูเต็มตัวตับเลยอีโมบะปาตุคราเววายมิวะหนึ่งโบนึงละโมเชแรงไงโมเชก็อันนี้กลูที่แกว่าเรื่อชิคริชินยามที่แกว่าเรื่อมันน่าสุดมากเเรื่องเฉลยก็ชิโมว้าวเกรซังกาชกาตายอับราฮัมอิสากยาคูนี่เป็นกาชกาตามุนดันเนี่ยชิโมเกรชัมอยู่ยาตัวตับเรนักเรงอ่ะไม่มานี่มาสตาร์ดอิสราเอลดูเฉลยก็โอระ ยากกว่าจอดำเรื่องอะไรแต่เฉลยก็โมบะปาเรื่องนั้นนั่งเยี่ยมคอมเรียก็ว่าเดินอุราเยี่ยมคอมเรียงานช่างตุนมาแต่ตัวตับแต่ก็เรื่องนั้นมาแต่อุราเดี๋ยวเนื้อบุบเดี๋ยวก่อนมากครับอุราเรียนนั่งเกรซัมนั่นเทเพกาสิโจตามุนดันมันไม่เรียนตุนดาไอ้ที่มันเด็กก็นั่งช่างสาลุนันได้ด่ะแล้วก็เลยข้ามอยู่ปีระเดี๋ยวสาบเดียลุนันได้เอ็นเด็กกูนะไอ้ชิมเลยนะไอ้ที่มันนั่งก็เดียอยู่ที่การสิตอนตาเทียมเล่นนักสุขชานีมากครับเราก็ช่างสาลุนันเร่มันนะอีเกรซัมก็ชิมงานนะชีเพะแต่ก็ชีแต่ก็สิมัดไว้นะสิมัดไว้เฉลยสังละใจคนนี้คงโมเรื่องไม่ดีเรื่องอะอันนี้โมเรียมาไหมมากครับเส้นโน้ตเรื่องที่โมชีแต่ก็โมเชก็อินแต่ก็เวลาใส่โมอินแต่เรื่องอะไรแต่พังอิสลามมีหุ่นชันเนี่ยเขาบอกโรมาอีงาชิเบก็ยันแต่ก็สุมชียะตุช่วยสุมชียะตุแต่ก็โมเชลำเพะในส่วนอยู่อย่างโมเชลำเพะชิคกี้พายเรียกว่าจุในฉันกาโมเชมันเนี่ยคันได้ยินล่าลำยิมูเท่านก็โดนมาเท่านมูไงส่วนน้องเนี่ยหายิ่งไงอย่างคันเดียก็ไงอปุตองุ่นเจนี่มิวเลยจังเลยโมเชมิวเลยตัวกำลังก็ก่อนโมเชเป็นลูกเป็นลูกแบบสารเนี่ยว่าอุชันลูกเนี่ยฉันลูกชายเลยจังพันลูกชายจังนั่งก็อันเทียได้เอกตัวมึงก็ลูกหวังงานนั้นเด็กก็เวสิงานนั้นเวลูกมาเรื่อยก็นั่งแต่นี่เด็กก็นั่งแม่ไปทำจ้องก็งานที่ทำมิวคนนั้นแล้วเฉลี่ยนี่เลยไอ้ที่มีอะโมเสสนั่งอะไรกันก็ยิ่งเรียนหนึ่งโบหนึ่งหลังยิ่งเรียนสิเรียนสิการเรียนยิ่งเรียนอันที่เพ่งเด็กดูข่าวไว้ว่าดันเรียนหนึ่งโบหนึ่งหลังมันนะชุดใดนี่มาข่าวโอ้ยินล้านนะดันเรียนเพ่งจูอย่างยิ่งเรียนเชื่อกระจายลำเพ่งจูเนี่ยนะคันเดียวมันกุดได้อะไรนะแล้วจะอย่างนั้นเด็กสุขสันต์เนี่ยมั้งว่าเพื่อนจะปานนุ่งเวสตูเสก็ยี่เรสนุ่งตูเสเนี่ยเรสน่ารักลำนั้นจะมีดิสโตน่าเสเริ่มจะบอกก็ลำชิงกิมมาชาท่าอันเด็กสุขสันต์คนนั้นก็โลอังเรียนลูกโลก็ได้เลยเฉลยก็ที่พังมูระมีสิ่งก็ที่นั่งแค่ก็สาวก็ลงส่วนเนี่ยมีสิ่งก็ช่วยงานเชื่อว่าช่วยกันที่อย่างนั้นก็โลกิงไงเจ้ามันละที่เขาเองโมเพชินิมสิดาแล้วทุกจู่ตัวงานอันเจ็ดเต็มจู่ด้านนั้นข้องเล่นนั่งอะไรวันออกคำนั่งสอบประสอบนี่น้องงานเรื่อยๆก็ฮับบอกได้ก็โลมีไว้งานอย่างนั้นเด็กชายนี่บินขาดเลยอีพามีนั้นเทียบงานขาดนั้นเนี่ยนั่งก็กระคู่งานที่มางานว่าเด็กบินขาดเลยเดโมก็นูว่าอากาศมันตัดก็นูว่าอากาศมันตัดนั้นก็ได้ว่าสมัยที่จุลังอีแต่เรื่องไงเรื่องจุนั้นเด็กก็นำยึดแต่เรื่องจุก็แต่นั่นเด็กก็ชิงเลยนะแต่วันดูก็รู้ได้หมดแต่ก็มีงานเสร็จเช่ไอ้ที่มองง่ายนี่ก็ไงได้เที่ยก็รู้เนี่ยมั่วนะก็เรื่องนั้นเลยอย่าอันเดียก็นูก็ว่ามั่วก็ฉันยังเนี่ยนี่ก็เรื่องแต่ไม่ชุดมั่วทับนูบัวก็เลยเสียไม่ชุดเทียมเลยก็นูบัวเพื่อหมอไม่ชุดที่น่าสุราเพื่อไม่ชุดมั่วแต่ถ้าลองเรื่องนั้นเทียมเลยดูคุณนะดำดีรู้ที่ดูเจ้าคนนี้มันก็โดนสัญจรแล้วก็สมัยเจ้าคำลาลำไรนั่นเรื่องที่เชื่อลำฉันนี่ก็อยากจะขันเทียชุดอะไรมาครับเพื่อเด็กก็มั่วแต่สุ่มเชียร์มันมากครับเดี๋ยวนี้ผ่านทันมั่วเช่นก็
ก่อนนะกระราพูดนะฉันเดียเพ่อวยลูกคนหวังหมดแล้วเพ่ไงยุ่งก่อนแต่เจ้าขันเดียน่าใจว่ากาคุ้มเรื่อและกาคุ้มเรื่อมิ้วสุดนะชิงเดียนะชีเพ่ชิกราวชิอ่านนะแต่ก็เรื่องแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมิ้วคราโมเชลูกง่ายอีเด็กก็จุ่มสากุนะอิเชลังฉันนี่โมที่นั่งอ่ะเพ่เชี่ยจูมาดูกนูกว่านี่เพ่อีขันเดียวนุ่งบอลนี่แหละนี่เพ่เด็กคนน่ะมีดูไม่ลำเด็กคนน่ะชิกรวยกระไรลำเด็กคนน่ะย้อนไอ้ลำเพ่เด็กคนน่ะกระไรสังพังเด็กสิช่างไอ้ลำนุ่งบอลนี่แหละแต่นี่เพ่ชุดก็ใส่คนขับวงงูเพ่ยินล่าลำขันเดียวเด็กคนก็ด้วยมัวลำไรเด็กนะแต่หน้าเด็กยิ่งไรนะลำนี้ไปยิ่งไรก็ด้วยลำก็อย่างนี้จุ่มสากุนะเด็กคนร้องง่ายมัวลำเพ่ส่วนมาอยู่ไว้ไปนะทำซุ่มครึ่งเนี่ยส่วนน่ะใส่ยักเดี๋ยวเรื่องการดูป่าชิมซุ่มจีสิกระไรก็สังมุงกานั้นเทเพสุนดันไหนนั้นเทลำไว้หนึ่งช่องในเพอดูงามฉันเทปรันไหลคราขันว่าใส่ไหลเล่นนิ่งลีนีเพมีดุมสมรูยุนนะฉันเทกำช้ำไม่พึงดาขับคราขันเชราวงามแต่ก็เลยสังมุงกางานาสุนไอ้เดิมแต่นี้อันเดียกนูกัวก็อันเดียมากำมาช้ำยี่มาคราเพมช่องนาสุราช่องนาอันเดียมากำมาช้ำลีตุมกัดบังดัดยาก็กนูกัวยี่อะไรง่ายแต่หมู่อันเดียลำเวนช่องอะไรง่ายเดิมโจก็แต่ก็ลำเวนช่องนี้เพดูงามมูดาที่นางกนูกัวเพดูไม่งูก็ที่นางไงก็ได้แรงงานงูเพทำจิตดูงานที่นางอากาศเพไม่หลับไปหลับเลยนะไงก็เดียกฉากไงก็เดียกเรียกเป็นเรื่องงูเลยที่นางกนูกัวเนี่ยลำเพมิสมรู้ไอ้ลำก็ฉันเชื่อกันนี่แหละสักครู่ไงงูลำเพอยู่ล้านนะไงก็รักคุณเป็นต้นนาไปสักครู่นางูลำเพไปบุญตัดทิ้งได้แต่โดนเด็กก็ฉันเชื่อปลาไหลขาขันว่าใส่ขันอะไรแหล่งนิ่งลีนีเพะมีสมรู้อยู่นะอีแต่นี่แต่มีสมรู้อยู่นะพึ่งดังพึ่งดังไว้ก่อนฮะบอกอินนี่ก็ว่าบอกมันอะไรน้อมมันนะคุณอีสแตนดาร์ดนะพึ่งดังมันท้อก็ดูครับนี่งานทุระก็ฉันเจอกระโดดเลยว่าใส่ได้เพะได้คุณนั้นชุดเจ้าขันเนี่ยได้เพะแต่ขันเจขันได้ว่าได้ว่าพึ่งดาเลยนะอีว่าสมมติเราพวกกระโดดเลยเมื่อได้ชิพึ่งดาเพะโกตาละเลยนะได้เพะอันเดียมันชุดเจ้าขันเนี่ยได้ก็พึ่งดาเพะขับขันสุราเลยแรงงานเร่มาขันสุรางามูน่าสุดเนี่ยเจ็บเรื่องเนี่ยแต่น่าเด็ดนั่นเจ็บเรื่องนะทุนตาก็เป็นโลไซแต่ถึงแต่นี้นั่งก็ไปได้นั่งเด็กหนาย่องมองโอ้ตัวสมองก็ข้าแต่นั่นนี่ร้านเดียวเชี่ยนี่เชี่ยที่ผมเชี่ยเยอะเลยนะเลยโอ้ชิมเรียนนั่นส่วนตัวนี้กูว่าก็ได้ว่าเรื่องอ่ะข่าวอันเทียย่องเชี่ยนะเชี่ยพวกเราว่าอันเทียย่องโอ้เดี๋ยวจะเรียนบนละอันเทียอันนี้ไม่ใช่นี่ถ้าไอ้ยิ่งเรียนงานโจยาใส่ได้พึ่งด้านนี้ยักนั่งก็กาด้านเด็กแค่อันเทียมก็ได้มุกดังงาก็กระว่าดูไอ้สุราก็ทางเด็กนะอันเด็กชุกชันยามตูอันเด็กกนูกวานี่กูตายาใส่พึ่งดาเพื่ออันเด็กชันนี่ขันเชราเนี่ยอันเทียมได้พึ่งดาตะคอมเนี่ยอันเทียไปปราปราสวายะปราปราสวางชุกชันนี่เพื่อได้พึ่งดากระจาเพื่อไปอันเทียมาดุนตาลุยอีได้พึ่งดาถ้าอันเด็กมาดุนนะทางนั้นนี่เพื่อขึ้นทองโจได้กนูกัวก็ชูก็ชามาตูมรานี่แต่น่าลำได้ง่ายหมดนะแต่น่าเด็ดดูไม่เท่นี่ได้รำตัวสมว่าดูพองตาได้รำมันดูโจกรันจันเนี่ยได้ใส่จิตวิญญาณใส่อันนี้คนกุนตามสันสันก็อันนี้แต่นี่สะดุงานย่องอ่ะดูได้คนดูมามุงกาที่อันเดียเป็นคนจดสมัยอันเดียมีว่าชาวบ้านเป็นย้อมงามเลยเกิดจิตตุนเสรี
ในคีเจนใจจุดในคุณคุตุมจำฉันยองมาไลคุณนายกุชาไรงายสลังรับไพศาลดูคุณนาจีจุตุมกาสุสกันนาคีเจนเรโยเพอาเป็นนักชาลอมนะสกังอยู่กุเร่ไงก็ยงจีเทมเรนคุณนิ่งบัวเพไปสกังคุ้มไม่ว่าเดิมนกุจงดูสานามุนิชดูไอแต่นิ่งทุกที่ได้อย่างชีดังปีนกุจงดูดูลงอ่ะไงว่าแต่นิ่งมุงจีจีดุงไปก่อนดูลงนารีดุงมุนาเชนี่ดูยอดงว่าแต่นิ่งก็ที่เกี่ยวกับนกุจงเนี่ยสายังมุงกำมุงตัดได้จีจีดุงอคิวเคียชมันเนี่ยมุงทำนาดูไอ้ภาษาอังกฤษจีจีดุงมาสับลูกชาเพ่มุงรูกราทำนาดูไอ้มุงจงมุงแต่จีจีดุงดูกุเร่แต่นี่ที่แต่เพ่มีส่วนสมรู้อยู่ยังก็กระจังงานแต่นี่ปุ่งลิสามเท่ก็เร่เช่สตามิรัมจอบนะสุนทรนะแต่นี่ครึ่งเท่ดูนะแต่บ้านลูกครึ่งเท่ยานาส่วนกินจิคุมรมนั่งเท่คุ้มสุดด้วยว่ามีต้นคิวคิวผมเพ่มากเลยด้วยงั้นมูเลยว่าเสด็จท่าจะปังกาดูนะนิ่งเลยนะอันเทนกุคุงชาเนียเชื่อสามวายอ่ะมันจะนิ่งเลยมีตุ้มคิวคิวผมกันที่เนี่ยรังกระโดดเลยมาว่าใส่มันตุ้มมือกระโดดแต่เชื่อเลยเนี่ยมุงอันที่คุงเวเนียมุงกันนี่เพื่อมันตัดอยู่ยังมุงก็ยังไม่ยังนิ่งเลยยงเชื่อเลยที่มุงจีจูตุ้มไม่มุงเพื่อเลยมุงเชื่อลมไม่เพื่อมีตุ้มว่าเชื่อเลยเนี่ยก็อันเดียนกุคุงเพื่อจีจูดุมมีเดินคนไว้ได้คิวพี่ผมเรียกมุนาชาห้องนี้ก็ได้ผู้ชายสมัติว่ายาแต่นี้อันที่ว่าแต่เนี่ยสตามีพริ้งไงเดินทางเงี้ยว่ากระจานั้นเงี้ยสุนัขเทียมเรียนจีจูดุมดูว่ายี่ไงอ่ะกระจานั้นจีจูดุมดูว่ามีท่าได้ผู้คำชายาแต่นี้ก็ยงจีเทียมเรียนเงี้ยก็สมุงกันดูกันแต่ที่มองเยี่ยมดูก็สมุงกันราชิกมาอยู่มุงไงตามามุงไงยาเรนดูสิตรงนั้นลิดง่ายง่ายตรงนั้นเลยแต่นี่ก็ยาเงยไปมิดตรงนั้นยาเด็กก็ที่ยังตัดลิดลาตรงนั้นนี่ย่อมคงวันนี้ก็อันที่ชาวบ้านยาสมันกับกุศลนะชาอันที่เขาชาวดาวคงก็อันนี้ว่าชงกุกันอะไรนะเรื่องอันนี้สักว่าทุกชั้นเรื่องเพราะว่ามุกองถึงได้กินมังเดียอาจีดูคุณนะอินโดน้องช่องว่าแต่นี่แต่นานี่ย่องสามนี่ดูครับอยู่ใกล้เจี๋ยแต่บุกกันอะไรตัวมาเพราะว่าคุณกำคุณก่อนในที่มุ้งสันติเจเราชามุ้งงะมุ้งลินิธาเราชิงลงมาตัวงะเจี๋ยด้วยยาอันที่สักว่าคุณพงเยกษาเองอ่ะอันที่นุ่งเลือดตัวเองอ่ะเนี่ยมันอยู่นี่กาคนนะเนี่ยมันอยู่กลุ่มไก่เพื่อนไงยะมู่กาชีแต่ที่มู่ไงยะอันนี้สักกลุ่มเพื่อนเนี่ยมู่เพื่อนไงเอาคุ้มไหมความมีงานที่เนี่ยมีอยู่กลุ่มไก่เพื่อนแต่มู่ชีที่เนี่ยมีอยู่การน่ะคุ้มไว้เพื่อนไงอยู่คุ้มไว้เรื่องจะไกลรู้กูได้ยังมีชีสเนี่ยคุ้มไงยังแต่ก็คุณเอเช่นี่ลงก็งานสเนี่ยเนี่ยที่มู่อังไว้เวลาอันไกลสังสมันยาเรื่องจะแล้วมาได้เงี้ยก็สามุกมีอังเพิ่มมุงอันที่ก็สาบาชาเรน่าเรื่องมันนำมุงกันไงยุ่งด้วยยาเดนี่ว่าอันที่ตามมาหลับไทยเนี่ยมุงก็มุงอันที่สาบาชามุงก็ทำนั่งไงมุงจะมุงก็จะยุ่งไหมอันที่สมัครข้าราก็อันที่ว่าสำนักคุ้งไงยังสิลุงก็ลงตรงอันที่ตามว่าคุ้มได้ใช่ไหมยังชาโนตัวก็จีเทมเรนอินอมนะดิรุมนิกต่ออันที่ไงมุ่งไปเรียกว่าเซตินตาสุงกาเทมเรนชาโนตัวก็สานี่ก็นี่ดิมยังสายลงก็อินเอาว่ามันดูชากันกว่าเนี่ยอันที่นี่จงอ่ะมันดูตัวกันกว่าที่ก็เรื่องไอ้งูเทมเรนนี่แต่คุมราราเร่คุมไว้นี่เท่เราแล้วก็เดือดจับกันดูดมจมสุนทรกับจีดูไหมที่ KBC นกุพุงเท KCBC นกุพุงชานีเทเราเฉลยนะเอาว่าเด็กเฉลยนะจีจีตุมยี่ตุมที่พี่คงเพ่กลัวลาดูจมูกแต่จีจีตุมไม่กุเร่
ครูกำเพชรจังยานั่นที่คงไว้ได้ไงชาขังดาบรังตาเจธรรมะคาราเกมาดิสสมัยตาช่างล้มยาอันเดียคงไว้นิยมเพื่อมุงจีดูไหมแต่ส่วนใครสงคราจังยามจ่อนำบ้านอันลูจ่ออันนี้มุ่งไงมโนมนำจริงๆคนนี้บริษัทคุณน่าจ่อยายอย่ามุขคนคุณน่าก็ชูนี่คุณน่าอากูอาจารย์ที่อะไรยันน้องนี่คุณน่านี่เลยนะบุกไรนะช่างลมยามจ่อจีดุมชวนไหนทิ้งเสกุช่างลมไหมอย่าช่างมาบุกกี่ก็อย่าที่ชาเนี่ยก็คือว่ากษัตริย์จะปันดีว่านะเอาว่ามุขเป็นยังสุนัขเยอะแต่ก็ว่าชิมจินาก็ว่าล้มตัวกันที่เรียกไปทละนุกุจงย่าแต่นี่มุขไปชิไปเจ็บขาไปว่าดูนั่นนั่นก็สุขีเจ็บไปชิงล้มไหมงั้นมุขแต่ว่ากาเสียนี่ที่มุขแต่ว่ามุขว่าแต่นี่ช่วงนั้นหลังคนอยู่ไปเสียเริ่มจะมุขไปก็ด้วยยงก็จะปันก็จีเทียมเรื่องใกล้เราทอริโกนาชาแต่นุกุผมก็โซรามีมุตุนเลยแต่สุนทรการนี่เป็นคำได้เมื่อนั้นเด็กกายการชิมุนาว่าก็ได้ว่าก็นุ่มชิมที่สุดที่มุงแต่กาเพื่อว่าลีก็ให้มีทางกำชาฉะนั้นชุดการคุ้มไม่งูก็จะที่นั่งอังจังชิดเจียงูมวยเดินทางให้มุงก็แค่สุนัยเลยแล้วที่มุงยากก็จะนั่นที่ว่าที่ทางไม่ง่ายคงอ่ะมุตุนะแต่เนี่ยจึงคำว่ามีทางใกล้บุยฉะนั้นชุดการเนี่ยชิมันที่อยู่คำได้มุงก็จะนั่นได้ตรงอ่ะแต่ที่มุงยากก็อินเทอร์เน็ตประเดี๋ยวจะก็แต่ออนไลน์คุณน้ามากลุ่มได้ฉลาดสปานในคนจบการสุนัยดิสตัวอย่างมันองนั่งยองเท่ามุมได้ชาวบ้านไปที่ดูไม่ลงสุนีไว้ก็จะนั่งตัดที่ช่างเราไม่ได้นุกุพุงน้าพุงชานีมีจริงๆคุมนมนั่งยองเท่ามุมไปที่ดูไม่กุเร่ยามุลุมิชามายองก็แต่มุมแต่คุช่างเรานั่งอาชิลบิโนมีทักใครกูไอ้ยี่แต่กุเร่ตรงนั้นยาแต่น่าจะมุมมุชามยาใครดอกครับนุ่มนั่งนี่ได้ที่นั่งตาวันนั้นเราทอดที่มุมเดี๋ยวจังสาวลำนี้เพื่อมุมน่าลุ้นจ่อไปที่ดูไหมมุสาเดมุมมันน่าวันนั้นครบใครเลยน่าเตียนจ่อนะเดี๋ยวจังยามุมนั่งขึ้นมาไปที่ดูไหมกุเร่ยงจีเทียมเรียนยาเอาวันนั้นมีดึงจุดที่ผมว่าจังชนะมุกาเดมุกรุกรรมไปนกงายลำเจด้วยยงกระจังไงยังก็แต่นี้มุมอันที่น้ำตัวก็จีดูไปแรงอ่ะแต่นี้กลัวน่าจะจังได้ไงก็เนี่ยมันจะนุกุพงเพกระปุกไหนช่างเป็นนะเพื่อใครก็ไม่ว่ายาอันที่ว่ามึงอังช่างยกรูกำก็มึงเทียมเรียนเลยว่าสักตาคุ้มสมยาชนิดสิมึงก็ไม่ยังไงเรื่องมันจะแต่นี้ว่าคุ้มสมยาไม่ว่าอังตรงนั้นดังเช่นุกุพงเพสุนังไงอากามันจะด้วยชาสุญญาแต่ดังเช่นุกุพงก็นั่งก็เลยว่าเทปตาจีจีพงจีจีดึงไปก็รู้ว่าซะจะละหามุงคนสินจงอ่ะอันเดียโปรแกรมเรื่องนี้มีน่าจะจังได้ที่ดูแต่มึงไปถึงหรือเปล่าไงก็นุกูจงดูสาวเดมอนนิ่งเรื่องมันไงก็เกรงมีคนจ่อแต่ที่มุงขบข้างจ่อยามันจ่อนุกูพงคมจีนี่ดานุกูพงชานี่ดาจะละหาพิดาเกรงจีดูไม่ละมันเดชาคนน่าสุญญกุเร่ลุงช่างมุงยาเกรงจังตาดังนาจีลุไว้ยองคุมราชาลานาเช่ยองไปที่นั่นน่ะเสียงกันชาเดียบราว่าก็เริ่มราชียังมุตุนาโนช่างน้องก็ยังน้องเริ่มราชีชาลานาก็กับคงน้องรามานี่คุณน้าวันนั้นเรื่องอาจีด้วยแต่ก็มาย้อนคุมราช่างน้องก็คุณน้าสุญญกุเร่เกิดจิตวิปัสสนาว่าเสร็จอันเทียคุณเอาไว้ไล่ที่จุดก่อนพงคุณเต็มการเสกกุเร่มาคอนที่คุมละคงสักครูชิลง่ายเฮ้อันเดียจงสก่อนไม่ได้พังเอ๋ดีกีบีเสียคุยวาร์ง่ายมุชาลิสุกตะคงคุณนายสมัยยาที่เดี๋ยวที่จุดก่อนพงไปคุณเรื่องนะ
Tani Tana Sak Joya Sai, Grace Sanga Shashtela Sai, Some Simung Jing Shashtela Sai, Madu Yesu Christo Acura. Hanma Gesanga Sora Ungo Moy Shwamite. Joy Brai Winnie Outway Onai, the Nulukuai, Mike Jalam School, Ta, Shilan Sabrane Jeju Te, Ombadang Lam Joyai, Gumring Gumratuna Jeju Seliwuni Mark Trago, Madu Yesu Christo. Wela sai rengai ane sora kungai ungo jua shragvan kaisono a midum jupi jejudum ungun awai lai phong thai sadu shanglong ngai gaji gaba makin jung ko yong thian za tham rao nai shi singam tan dai Kone ko dum dam sha shumshi shumsham makran za thamo ya kona thani thana pratim sa dut no anganga shunem lo Inshu siyangi dani kun kutumta misani kunai surami de kene jangdon dai lusha jiju lusha amdu antia wewarenga petra kanta kanta kunai jiju skon kipian amdu so chine kure
Yehovah Krisang ne yon ken kum krang ai kun dum ko dum tam shani che raw an che che khat ai mi re tim che khat ai mi re tim mu de ni an che ji wa phe e ku ga la ra che tu san le no ku do chong mo dai phang kun dum ko dum ta shani ko na sora mi che do chong do ya chi chu mi shani pe chong kham la na re du shan sa chi chu dum da ya re kham la na nai kren sam Krisang chi chu dum da ya re yon ken kum krang ai kun dum ko dum ta shu sha ru rat nian sa Krisang Ponash lunch plan chi chu dum da ya re Yesu ming sang da yura kile kham la na ka wa e amen tam sa chính sự chính yêu ni sinh là tết trong kiến một đại thắng anh để tụ để ni sa tụ sang lắm này xóa yong mùng sa sang lắm này lúc sang là tết là tết sau khi chín nhiều của cái anh để tụ sa xóa nhưng mà sang lắm giảm đi chỉ chú tết anh để xong rồi tụ ngày mùng tụ sắp đến mùng sắp để nói gì cả anh này cũng có là miếng để trồng sữa. Anh này xong nên sang này làm trồng gì cả đấy, thằng làm bé thì không xin làm, anh này dùng nên từ ní sao tụ sang lắm này dùng nên sang lắm mà kiện nào cũng số để chín nhiều ấy.
การเดสมลาก็เรียนล้อไหมนึกว่าผมชานีจริงกูจริงอยู่นี่ยงช่างล้อมยานะเพ่สวัสดีอยู่กูเลยอันนี้ชรานี่เถอะตามชานีก็ได้กูชานรถสักการอย่างนี้Oh,